นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะใครที่พอจะติดตามนะฮะเรื่องของวงการวายนะครับผมขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะครับก็จะทราบดีนะฮะว่าถ้ายิ่งบ่มนานเท่าไหร่รสชาติก็จะยิ่งดียิ่งอร่อยใช่ไหมครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็เป็นลักษณะแบบนั้นฮะบ่มมาพักใหญ่ๆแล้วนะคุณผู้ชมครับก็เกิดคำถามว่าไอ้บ่มตรงนี้เนี่ยมันจะถึงจุดที่จะเข้าสู่การสู้รบรอบที่3หรือไม่อย่างนี้ครับเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจและน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของเราสามารถที่จะจับกลุ่มคนไทยนะฮะคนไทยครับลักลอบขนอาวุธสงครามเข้ามาในประเทศไทยครับนี่สิไส้ศึกนะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับไส้ศึกไทยรอบอาวุธสงครามทั้งอาก้าทั้งกระสุนเป็นพันนัดนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นบางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอเกิดคำถามโตๆขึ้นมาว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยเอาเข้ามาในประเทศไทยทำอะไรเอาไปให้ใครเอาไปให้คนไทยกันเองหรือเอาไปให้สายลับกัมพูชาหรือเปล่าในประเทศไทยนี่น่ากังวลนะฮะคุณผู้ชมจะเข้ามาเปิดศึกในบ้านเราเหรอน่ากังวลจริงๆนะครับไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมครับข้อมูลจากแนวหน้าจากอาจารย์ที่เป็นแขกรับเชิญของผมในวันนี้แหละท่านลงพื้นที่ไปดูด้วยตัวเองเลยนะครับบอกตรงๆว่าน่ากังวลเพราะได้ข้อมูลว่าฝั่งนู้นฝั่งกัมพูชากำลังเพิ่มกำลังทหารนะครับเพิ่มแบบผิดปกติแถมมีการขนอาวุธหนักยกตัวอย่างเช่นเครื่องยิงจรวด BM-21 เข้ามาจ่อไว้ที่ชายแดนไทยแล้วนะฮะอันนี้น่ากังวลนะครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้ครับก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่ทางกัมพูชาก็ให้นักโทษออกมาไปอยู่ชายแดนเพื่อที่จะให้เขามาเสริมกำลังทางชายแดนเอานักโทษของเขานะเฮ้ยแสดงว่าเขากำลังเติมกำลังมาอย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ปรากฏว่าเพิ่งประกาศล่าสุดจากกัมพูชาเช่นเดียวกันกฎหมายเกณฑ์ทหารฉบับใหม่เข้มงวดสุดๆฮะมีการบังคับผู้ชายวัย 18 ถึง 25 ปีทุกคนต้องเป็นทหารใครหนีทหารมีโทษหนักเลยนะครับแต่ก็กลายเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในกัมพูชารวมถึงจากชาวกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศด้วยใครอยากจะรู้เรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยณตอนนี้แบบ real time up to date ว่าจะมีการเปิดศึกรอบที่3หรือไม่แน่นอนฮะรัฐบาลของเราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะท่านนายกรัฐมนตรีก็กลับมาแล้วนะครับจากฝรั่งเศสนะฮะก็มีการจับมือเช็คแฮนด์กับประธานาธิบดีเอเมนูเอลมาครองของฝรั่งเศสก็คาดว่าน่าจะมีการพูดคุยน่าจะหลักๆเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาท่านศรีศักดิ์นะฮะก็ออกโรงเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับเอาละต้องติดตามถกไม่เถียงวันนี้นะครับแขกรับเชิญของผมท่านแรกขออนุญาตแนะนำสุภาพสตรีก่อนท่านให้เกียรติมาในรายการของผมเป็นครั้งแรกนะครับท่านเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชิตวรรณ ชนะกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะอีกท่านหนึ่งครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนะครับกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ผลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับไอ้ขนอาวุธเนี่ยอาจารย์น่ากลัวมันอาจจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์ชิตวรรณลงพื้นที่แล้วแต่ไปเห็นว่ามีการเติมกำลังของฝั่งกัมพูชานะครับแต่อันนี้มันเกิดขึ้นในบ้านเราก็คือการลักลอบขนอาวุธขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะที่สภ.เดชอุดมเจ้าหน้าที่จากสภ.เดชอุดมเป็นคนไปจับร่วมกับตำรวจทางหลวงนะครับเข้าจับกลุ่มเครือข่ายค้าอาวุธสงครามข้ามชาติรายใหญ่ได้สำเร็จตามภาพนี้ผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นคู่รักหญิงชายชาวไทยภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีพอเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายรถตรวจค้นผงะครับสิ่งที่พบในกระสอบปุ๋ยสีขาวใบใหญ่ไม่ใช่ปุ๋ยแน่นอนแต่เป็นอาวุธสงครามปืนอาก้า AK-47 หรือ AK-47 นี่นะ5 กระบอกครับ
พร้อมด้วยเครื่องกระสุนอีกกว่า 7,000 นัด 7,000 นัดเอาไปทำอะไร สอบถามเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้รับค่าจ้าง 20,000 บาท มันคุ้มไหมอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ชิตตะวัน 20,000 บาทมาถูกจับอย่างนี้ไอ้นี่ขายชาติด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อาวุธลัดเนี่ยมันก็เกิดตั้งคำถามว่าประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมอาจารย์เราไม่ได้ใช้อาวุธแบบนี้ เราใช้ M อ่ะก็เลยบอกอาวุธนี้มาจากไหนเขาบอกว่าไปรับของล็อตนี้มาจากบริเวณชายแดนด่านช่องจอมนะจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งอาวุธทั้งหมดถูกลักลอบนำข้ามมาจากฝั่งกัมพูชา โดยมีคนฝั่งนู้นเนี่ยนำมาทิ้งไว้ในป่า ตามแผนที่วางไว้ผู้ต้องหาก็เตรียมนำอาวุธเนี่ยเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเอาพักไว้ก่อนนะก่อนที่จะบรรจุใส่กล่องพัสดุส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชน เพื่อกระจายของไปให้ลูกค้าในจังหวัดเชียงรายและลำพูนต่อไปเล่ามายาวขนาดนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านอาจารย์ทั้งสองท่านใครก่อนนี่สุภาพสตรีก่อนหรือว่าจะอาจารย์ทรงฤทธิ์ก่อนสุภาพสตรีก่อนนะครับ ไอ้แบบนี้มันกำลังสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันคลุกกลุ่นที่มันบ่มมันใกล้จะระเบิดแล้วหรือเปล่าฮะ ค่ะประเด็นที่คุณทินได้พูดมานะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยน่าจะมีความสนใจนะคะก็คงกังวลว่าแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการวินาศกรรมหรือไม่ ฮะ เช่นไรนะคะเพราะว่า ฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินข่าวในกรณีน่าจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วใครมิงเฉินหรือเปล่า ใช่ครับ ที่เจอเป็น ซุนหมิงเฉิน หมิงเฉินที่เจอเป็นคลังแสงนะ ครั คะ บ และท่านผบตรก็มีการออกมารายงานในวันนั้น บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการวินาศกรรม แต่บอกออกมาอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะแต่คราวนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนก็ต้องมีความสงสัยว่าเราเจอของขนาดเนี้ยเรามาจากช่องจอมของสุรินทร์เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไร ครับ หรือไม่นะคะคราวนี้อาจารย์อยากเรียนอย่างนี้ค่ะว่า จากการที่ได้ลงพื้นที่ทางชายแดนกัมพูชา ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่อนข้างบ่อย ทั้งตอนที่ตั้งแต่รบรอบหนึ่งแล้วก็รบรอบสองจะพบว่ามันมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นไส้ศึกเนี่ยค่อนข้างเยอะ หมายความว่ายังไงก็หมายความว่ามันมีคนไทยเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะอยู่แถวชายแดนหรือไม่อยู่แถวชายแดนก็ได้ มีการไปชี้เป้า เช่นไปชี้เป้าว่าจุดนี้เป็นจุดที่ตั้งของปืนใหญ่ จุดนี้เป็นจุดที่ตั้งของรถถังเป็นต้นนะคะมีทั้งกรณีเป็นคนไทย แล้วก็มีทั้งกรณีที่เป็นคนไทยที่แต่งงานกับคนกัมพูชามันมีหลายกรณีคราวนี้ทำไมถึงทราบก็เพราะว่าคือชาวบ้านเนี่ยที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาจะรู้ เช่นยังไงเขาก็เล่าให้ฟังเพราะว่าอาจารย์ลงพื้นที่ก็ได้ไปคุยโน่นนี่นั่นเขาก็เล่าบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยพวกเราเนี่ยก็หลบอยู่ในบังเกอร์ แล้วคนนี้มองออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งออกมา แล้วก็เอาไปชี้เป้านั่นแหละ แต่ว่าคราวนี้มันก็คงเป็นข้อกรรมคือเป็นกรรมของเขาอะที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย แล้วมาชี้เป้าเพื่อให้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิง BM21 แล้วก็มาตกที่ทหารไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบ้านของคนนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วพอชี้เป้าไปว่าปืนใหญ่อยู่แถวนี้นะแถวนี้นะ คราวนี้แต่เวลาพอ BM21 มาจากทางกัมพูชา มันดันไปโดนไม้ก่อน ก็เลยไม่ได้ลงที่ฐานปืนใหญ่ของทหารไทย แต่ก็ไปลงที่บ้านของคนที่ชี้เป้านั่นแหละค่ะ นี่ไง มันก็คือเป็นกรรมว่า อันนี้เราเชื่อเวรกรรมนะถ้าเราเชื่อเวรกรรม ป็น เนี่ยเวรกรรม แต่ว่าประเด็นก็คือตรงจุดนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่หลาย ๆ ภาคส่วนก็เลยมีความเป็นห่วงนะคะว่าแล้วเราเนี่ยยังควรจะมีการต่ออายุแรงงานของกัมพูชาหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ก็คือทางท่านนายกรัฐมนตรีทางรัฐบาลตอนนี้ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรระงับไว้ก่อนยังไม่ได้มีการต่ออายุแรงงานกัมพูชานะคะแต่ว่าตรงนี้ก็อยากจะเรสประเด็นว่ามันมีความน่าจะเป็นได้สูง ถ้าเราดูว่าทำไมทางกรณีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 นะคะเขามีออกมาตรการออกมาเลย มีนโยบายออกมาเลยว่าห้ามคนเกาหลีเหนือเนี่ยเข้าเดินทางเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นทุกกรณี หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าคือเขาก็ป้องกันไว้ก่อน ถามว่าเขาจะบอกว่าคนเกาหลีเหนือไม่ดีเขาไม่ได้ไปบอกว่าคนเกาหลีเหนือไม่ดีทุกคน กันไว้ดีกว่า กันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่ามาวัวหายแล้วล้อมคอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจารย์ก็มองว่าทางประเทศไทยเนี่ยทางรัฐบาลไทยก็ไม่ควรที่จะแบบtake it easy เพราะหลายเรื่องเนี่ยมันอาจจะ take it easy ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมีการป้องกันเราก็ไม่ควรเอาเวลามีข่าวอะไรออกมาก็ชอบบอกว่าอาจจะแบบปิดข่าวหรือเปล่าหรือไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกเนี้ยค่ะแต่ว่าควรจะสอบสวนเชิงลึกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ อันนี้มันน่ากังวลมากนะอาจารย์ทรงฤท ครั ธิ์ บ แบบนี้มันน่ากังวลมากนะคือเอาเป็นว่าไส้ศึกน่าจะมีในประเทศไทยอยู่แล้วแหละถูกต้องไหมครับแต่ประเด็นคืออาวุธเยอะขนาดนี้อาจารย์สุรินทร์ในมุมมองของอาจารย์สุรินทร์คือนี่คือเขาพยายามที่จะเตรียมก่อเหตุหรือทำไมต้องกระจายไปเชียงรายกับลำพูนด้วยฮะอาวุธเหล่านี้ มันเป็นขบวนการอาชญากรรมค้าของเถื่อนอยู่แล้วนะฮะ โอเค โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยาเสพติด ฮะ นะครับคืออาก้าเนี่ยนะฮะมันต้นกำเนิดมันคือรัสเซีย ต่อมาก็จีน ครับ จีนผลิตได้ แล้วจีนมาถ่ายทอดให้กับวะ
ตอนนี้ว้าเนี่ยผลิตอาก้า47เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็จำหน่ายให้ชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยด้วยกัน แต่ทีนี้ทางเหนือบ้านเราเนี่ยกองกำลังผ่าเมืองบล็อกไปหมดแล้ว มันก็เลยออกมาได้ยาก แต่ทีนี้กัมพูชาก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันนี้จีนก็คืออาก้า47นะฮะ AK47 ก็ทหารเขมรอาจจะอดอยากก็เลยต้องขายนะฮะคือถ้าดูมันไม่กี่เซตเองคุณทินนะฮะก็คือพวกขบวนการค้านอกกฎหมายผิดกฎหมายค้ายาเสพติดหรือไอ้พวกของเถื่อนทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะเอาไปประจำบนเรือขาของเถื่อนอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะซื้อแบบนี้ ในกัมพูชามันออกมาได้ง่าย ก็เพราะว่าหนึ่งแหละทหารก็มีพวกนี้เป็นกุลุตแล้วในสู้รบกับเรามา2 ระลอกอาจจะรายงานว่ามันเสียไปแล้วมันหายไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนกับที่เขาเคยทำคือก่อนหน้านี้ถ้าคุณทินเห็นคลิปออกมานะฮะหลังสู้รบรอบที่2สิ้นสุดลงครับกองทัพภาคที่3 4 5นะครับของกัมพูชาเนี่ยมันเปิดโซนให้นักท่องเที่ยวไปฝึกยิงปืนแล้วก็เก็บตังค์นะครับเพราะฉะนั้นอาวุธพวกนี้มันอาจจะตีศูนย์ไปแล้วนะครับบอกว่าศูนย์หายไปแล้วศูนย์หายไปแล้วแต่ยังมีอยู่แล้วมีอยู่ก็ทั้งเอามาขายทั้งที่เปิดโซนให้นักท่องเที่ยวอยากยิงปืนนะฮะไปเสียตังค์นะครับมันลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วในกัมพูชาเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นไหมฮะเวลาปืนลั่นก็บอกว่าทหารไม่มีวินัยบ้างอะไรสารพัดเนี่ยนะครับแต่ในกองทัพกัมพูชาเนี่ยมันคือสุดๆของการคอร์รัปชันเนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าฮุนเซนเนี่ยดูแลกองทัพไม่เท่าเทียมเมื่อเทียบระหว่างคนที่อยู่ในกระทรวงกลาโหมกับ BHQ นี่โหเป็น เท่ระเบิดเท่ระเบิดนะฮะแต่งชุดแต่งอะไรนะเหมือนปราบจราจนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะแต่ในขณะที่ทหารท้องถิ่นเนี่ยเห็นไหมที่เราเห็นลากรองเท้าแตะนะครับบางทีเนี่ยต้องโพสต์เพื่อขอบริจาคมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์มันพังแล้วอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะมีภาพอันนี้อยู่เยอะแล้วก็ล่าสุดถ้าคุณทินสังเกตอันนี้ฮุนมานัตออกมาพูดเองเรื่องกองทัพเพราะว่าอะไรเพราะว่าในกัมพูชามันมีนายพล 7,000 กว่าคนกองทัพที่มีทหารอยู่ประมาณ 140,000 คนเนี่ยนะครับมีนายพล 7,000 กว่าแล้วฮุนมานัตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เหลือแค่ 600แล้วทีนี้ก็ไปตรวจเช็คบัญชีรายชื่อทหารที่มีทั้งหมดคือในระยะก่อนหน้านี้เวลาเขาจ่ายเงินเดือนเขาไม่เข้าบัญชีนะก็คือแต่ละกองร้อยแต่ละกองพันก็จะมีไปจ่ายสดๆกันตามบัญชีพวกนั้นแล้วปรากฏว่ามันมีบัญชีทหารผีทหารที่ไม่มีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงแต่ที่ตายไปแล้วแต่เอาเงินมาจ่ายมันก็คือว่าเป็นทหารที่สร้างขึ้นมาว่ามันมีเพื่อที่จะมากินเงินเดือนปัญหาคล้ายๆเหล่านี้มันประเทศเราก็มันก็มีบ้างเหมือนกันนะจ๊ะมันก็ฟังคุ้นๆนะแต่มันเป็นหลักหมื่นขึ้นนะโอเคคุณชินหลักหมื่นขึ้นนะครับก็คือเนี่ยแหละด้วยเหตุที่มันจ่ายแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็ปรากฏว่าจากการสืบทางลับของตระกูลหุนเนี่ยไปพบว่าไอ้บัญชีทหารผีเนี่ยเงินเดือนมันเข้ากระเป๋าผบ.เหล่าแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะความเหลื่อมล้ำระหว่าง BHQ กับทหารที่เป็นตัวตนมารบจริงๆมันก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้นมารวมถึงการเอาอาวุธมาขายด้วยก็แน่นอนแหละฮะแน่นอนก็เพราะฉะนั้นกลับมาที่ประเด็นนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์คิดว่าไม่น่าจะมาก่ออะไรในประเทศไทยมันไม่สามารถหรอกครับมันไม่สามารถแล้วก็อย่าลืมว่าคนที่รับผลก็คือคนไทยนะครับรับผลก็เป็นคนไทยแล้วถ้ามันจะไปส่งกับกัมพูชามันจะไปรับตรงช่องจอมทำไมจริงไหมเพราะช่องจอมมันก็ข้ามมาจากกัมพูชานึกออกไหมฮะช่องจอมคือสุรินทร์นะครับโอเคงั้นอาวุธเหล่านี้ก็คือมาจากกัมพูชาเพื่อที่จะก็คือทหารกัมพูชาเอามาขายพวกนี้ก็ขนมันก็ต้องมีออเดอร์ถ้าลงใต้ก็ลงได้เช่นเดียวกันมันแล้วแต่ว่าออเดอร์จะมาจากไหนแต่คงไม่ย้อนกลับไปที่กัมพูชาไม่ย้อนก็คือออกมาแล้วกระจายจะไม่ย้อนก็แล้วแต่นะแต่ไม่ใช่กัมพูชาคืออาวุธในกัมพูชาเนี่ยมันตีเป็นอาวุธที่มันสูญหายก็ได้ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะมาขายงั้นเพิ่มเติมจากสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดนั่นหมายความว่าเอาแบบตรงๆเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาตอนนี้แย่หนักมากถูกต้องไหมฮะ
นักเศรษฐศาสตร์อย่างอาจารย์ ชิตวันวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมเรื่องของเศรษฐกิจกัมพูชาณตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาแย่อยู่แล้วนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยรายได้หลักของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันมาจากเรื่องคาสิโนเขามีคาสิโนรอบประเทศเนี่ยประมาณ150 แห่งคราวนี้พอตอนเนี้ยแล้วก่อนที่จะมีการปิดด่านนะคะผีพนันไทยเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดผีพนันไทยเราเรียกว่าผีพนันไทยผีพนันไทยเลยนะจะได้ชัดเจนอยู่ที่ประมาณ 36%ในขณะที่เวียดนาม 14%นะคะแล้วก็จีนเนี่ยอยู่ที่ 11%เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปิดด่านปุ๊บผีพนันไทยก็ไม่สามารถข้ามแดนไปเล่นในบ่อนคาสิโนในประเทศกัมพูชาได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นรายได้ที่ปกติคาสิโนของประเทศกัมพูชาได้เราก็จะส่งเป็นรายได้เข้ารัฐบาลฮุนเซนมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำให้ทางรัฐบาลฮุนเซนขาดรายได้มากคราวนี้ประเด็นที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือพอเวลามีการปิดด่านใช่ไหมคะก็หมายความว่าสินค้าจากประเทศไทยจะผ่านข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาทางบกเนี่ยก็ทำไม่ได้จะทำได้ก็ต้องผ่านทางเรือผ่านทางอากาศแต่คราวนี้ผ่านทางเรือผ่านทางอากาศเนี่ยต้นทุนค่าขนส่งมันแพงเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าประเทศกัมพูชาเวลาจะซื้อของในประเทศโน่นนี่นั่นที่มาจากประเทศไทยก็ต้องซื้อในราคาแพงขึ้นรัฐบาลกัมพูชาจะซื้ออะไรที่มาจากประเทศไทยเอาไปใช้ทำบังเกอร์หรือโน่นนี่นั่นก็ต้องซื้อในราคาที่แพงขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมีวิกฤตเศรษฐกิจโดยเฉพาะมันมีเรื่องวิกฤตน้ำมันจากตะวันออกกลางเข้ามาแล้วก็เราก็ทราบกันดีใช่ไหมคะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยต้องนำเข้าน้ำมัน 100% แล้วผู้ส่งออกรายใหญ่ของที่กัมพูชาเนี่ยนำเข้าน้ำมันก็มาจากประเทศไทยตอนนี้ประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยไม่ส่งน้ำมันให้กัมพูชาแล้วไม่ว่าจะทางเรือทางบกทางอากาศแอบส่งยังมีอยู่นะฮะก็แต่ว่ามันอันนั้นอาจจะเป็นทางพฤตินัยแต่ว่าทางนิตินัยเราไม่ส่งแล้วเพราะฉะนั้นอย่างน้อยมันก็น้อยลงในระดับหนึ่งแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่อยากรบเพราะเมื่อกี้คุณทินบอกแล้วมันจะลบหรือเปล่าโน่นนี่นั่นถ้าเราไม่อยากรบเราต้องปิดด่านให้เคร่งครัดน้ำมันเนี่ยเราต้องไม่มีการส่งก็เมื่อกี้คุณทินบอกว่ามันยังมีอยู่ใช่ไหมอาจารย์ทางพฤตินัยยังหรือเปล่าอาจารย์ทรงฤทธิ์มีข้อมูลมีที่มาประเด็นนี้ถามอาจารย์ทรงฤทธิ์นี่แหละมันเป็นอย่างนั้นจริงน้ำมันยังมีอยู่ใช่ไหมครับยังมีการส่งไปรอบส่งไปใช่ไหมมันอ้อมได้ฮะมันอ้อมได้นั่นไงนะครับอ้อมได้ก็จริงๆถ้าเราจะมอนิเตอร์เรื่องพวกนี้นะฮะเราดูตามด่านชายแดนได้นะครับตรงไหนแหละที่อ้อมไปที่กัมพูชาได้นะครับเวียดนามก็อ้อมได้นะครับหรือทางเรือมันก็อ้อมได้เช่นเดียวกันก็เหมือนที่มันหายไป57 ล้านลิตรมาแก้เกี้ยวทีหลังก็บอกว่าลืมลงบันทึกอะไรเงี้ยนะครับมันก็คือน้ำมันเขียวเห็นไหมก็ไปถ่ายการทะเลนะฮะก็ลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะว่าหน้าน้ำมันไม่ใช่แคบๆนะครับแล้วก็เวลาที่มันจะมีเรือถ่ายน้ำมันพวกนี้เนี่ยมันห่างจากชายฝั่งทะเลเนี่ยอย่างน้อยก็12 ไมล์ทะเลมันถึงจะมีเรือพวกนี้อยู่นะครับก็ส่วนไอ้เรื่องที่มันอ้อมไปเนี่ยถ้าเราไม่มีสื่อออนไลน์ที่จับพิรุษเนี่ยมันก็คงเป็นกุลุษจำได้ไหมที่มันมีรถน้ำมันเลี้ยงกันที่ช่องเม็กช่องเม็กเนี่ยก็คือพอเข้าจากช่องเม็กไปมันก็คือจำปาสักปากเซนะฮะแล้วก็เลาะลงไปตามถนนหมายเลข13ใต้มันก็จะไปถึงไอ้ด่านชายแดนระหว่างลาวกับกัมพูชาตรงนั้นเขาเรียกว่าหนองนกเขียนนะครับตรงนั้นมันมีตลาดอยู่ด้วยนะฮะเคยมีคลิปนะคลิปอันนี้มันเป็นคลิปที่คนลาวเขาถ่ายมาบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยมาเต็มตลาดหนองนกเขียนเลยมาซื้อสินค้าจากเราแต่ก็คือสินค้านั้นก็คือ made in Thailand made in Thailand แบรนด์ in Thai เราแล้วปรากฏว่าทางกัมพูชาก็ออกมาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็ออกมาแบนสินค้าไทยมีการแบบว่าเทของทิ้งอะไรเริ่มกลับมาเป็นกระแสแล้วนะว่าแบนสินค้าไทยนะครับประเด็นคือแล้วคุณมีสินค้าไทยตั้งแต่ตอนแรกได้ยังไงฮะถ้าคุณจะแบนคุณแบนหลายรอบนะแบนยังแบนไม่หมดเลยเหรอฮะนี่คือประเด็นที่1ครับประเด็นที่2ครับมีความเคลื่อนไหวเรื่องของการซ้อมรบนะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะอาจารย์ชิตวันซ้อมรบของกัมพูชาที่เข้าใจว่าน่าจะทุ่มงบในการซ้อมหนักอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณของการสู้รบรอบที่3ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำไมมันไปสนับสนุนไอ้รอบที่3นี่นะฮะก็คือการบังคับเกณฑ์ทหารใหม่กฎใหม่ประกาศออกมาของกัมพูชาผู้ชายอายุ 18-25 ปีจะต้องเป็นทหารถ้าหนีโดนจับนะฮะมีโทษจำคุกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสัญญาณของรอบที่3ใช่หรือไม่ทั้ง2ท่านวิเคราะห์ยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
กลับกันต่อครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ชิตวรรณและอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทาง YouTube ตอนนี้นะครับเรามีโหวตนะฮะเราถามท่านแบบง่ายๆเลยนะครับคุณคิดว่าจะมีรอบ 3 หรือไม่ หลังจากที่เราห่างหายจากการโหวตไปแล้วนะฮะโหวตเข้ามาหน่อยคิดเห็นอย่างไรฟังอาจารย์ทั้งสองท่านพอฟังเสร็จปุ๊บนี่ท่านอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคุณผู้ชมครับเอาประเด็นนี้ก่อนเขมรซ้อมหนักเขาบอกนี่คือซ้อมแบบโค้งสุดท้ายนะอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับนอกจากเกณฑ์ทหารเพิ่มเดี๋ยวจะมาไล่เรียงเรื่องของเกณฑ์ทหารนะผมเอาซ้อมหนักตรงนี้ก่อนนะครับขณะนี้กองทัพกัมพูชาได้มีการระดมการเกณฑ์ทหารอย่างหนักในทุกพื้นที่และทุ่มงบมหาศาลเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมรบและจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์แบบจัดเต็มดูกันหน่อยฮะคลิปนี่ฮะคุณผู้ชมนี่ครับเขากำลังเตรียมพร้อมกันอยู่นะครับอาวุธที่ทหารกัมพูชานำมาฝึกซ้อมนะมีตั้งแต่เครื่องยิงจรวด RPG ที่ระดมยิงพร้อมกันเป็นแนวหน้ากระดานหลาย10 กระบอกเลยนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดแบบลูกโม่ LG4 สามารถยิงต่อเนื่องได้ถึง 6 นัดรวมถึงการซ้อมยิงปืนเล็กยาวประจำกายนะฮะ Norinco CQ นะครับในท่วงท่าต่างๆท่านั่งท่ายืนอะไรก็แล้วแต่ท่านอนและยังมีการฝึกความแม่นยำนะซ้อมรบแบบนี้ดูจริงจังและใช้ทรัพยากรจำนวนมากอย่างผิดสังเกตหรือเปล่าอาจารย์ทั้งสองท่านเศรษฐกิจอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ชิตวรรณก็บอกแล้วพังนะลำบากนะอาจารย์สุริพูดมาก่อนหน้านี้ในรายการผมต้องหลายรอบแล้วว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยพังยังไงก็พังถูกต้องไหมครับและถ้าเศรษฐกิจพังเอาเงินมาจากไหนนี่พวกนี้ใช้ตังค์หมดเลยนะอาจารย์ใช่ไหมฮะอาจารย์สุริก่อนก็ได้ฮุนเซนเขาไม่สนใจประชาชนอยู่แล้วโอ้โหเจ็บนะฮะนี่ถ้าผมเป็นชาวกัมพูชาได้ยินคำนี้ที่อาจารย์สุริพูดที่ผมเจ็บนะก็ลองไม่มี BHQ สิถ้าไม่มี BHQ ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองนะพรึบนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเซนกระทำมาโดยตลอดก็คือว่าไข้แหลมออกมาก็คือกำจัดนะฮะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่รู้จะเสี่ยงออกมาทำไมนะครับแต่ว่ามันก็นิ่งนอนใจไม่ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขานัดกันในวันเดียวกันพรึบออกมาทีเดียวทั้งประเทศ BHQ ก็ไม่มีทางเดินเหมือนกันเอาไม่อยู่ใช่นะฮะคือมันเคยเกิดเคสพวกนี้เพราะว่าฮุนเซนมันก็เลยต้องใช้ไม้แข็งทุกครั้งนะครับหลังจากลบครั้งที่2คุณทินฮุนเซนขึ้นไปพูดนะครับในวันที่เปิดอาคารใหม่ของวุฒิสภาเปิดอาคารใหม่ฮุนเซนแทนที่จะพูดเรื่องบทบาทของวุฒิสภาไม่พูดนะออกมาขู่ทุกคนเลยบอกว่าอย่าแหลมออกมาโอ้โหอันนี้มันเป็นเหตุการณ์แล้วหรือเปล่าก็เพราะว่ามันไอ้ซิงเกิลเกตเวย์มันถูกทะลวงแล้วก็เลยขึ้นมาขู่เลยอย่าแหลมออกมาอย่าออกมาประท้วงอย่ามารวมกลุ่มอย่าสร้างสตอรี่อะไรที่วิพากษ์วิจารณ์กองทัพที่วิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานของรัฐบาลฉันเอาจริงนี่คือวิธีของคุณฮุนเซนนะฮะก็คือมันเป็นเรื่องที่ปกติมากในสายตาที่ฮุนเซนทำแบบนี้ผมยกตัวอย่างว่าเขาโหดขนาดไหนนะฮะในวันที่เขาต้องการรักษาอำนาจหลังจากที่เขาแพ้ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะฮะปี 1997 ก่อนที่จะยิงกันกับรณฤทธิ์เนี่ยนะฮะสมรังสีเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วจัดเวทีอภิปรายอยู่หน้าวังเขมรินทร์ตรงนั้นเขาเรียกว่าจตุมุขวันที่ 30 มีนา 1997 คนเต็มเลยนะฮะมีระเบิด4 ลูกขว้างเข้าไปบนเวทีสมรังสีเนี่ยโชคเลือดเลยนะแล้วคนตายอยู่ข้างเวทีซึ่งเป็นคนที่รปภ.สมรังสีเสียชีวิตในที่นั้น16 ศพแล้วบาดเจ็บอีกเป็นกุลุต200 กว่าคนไม่สนใจเลยทำอย่างนี้เลยแล้วใครขว้างระเบิดรู้ไหมใครฮะฮิงบุญเฮียงผบ. BHQ คนปัจจุบันนี้และคดีนี้ไปถูกฟ้องนะฮะฟ้องในกัมพูชาไม่ได้สมรังสีไปฟ้องที่ศาลที่ปารีสนะครับแล้วก็พยานหลักฐานอะไรต่างๆนานามันครบองค์ประกอบหมดศาลอาญาของฝรั่งเศสตัดสินประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตฮิงบุญเฮียงแต่จะทำอะไรมันได้เขาอยู่กัมพูชาใช่คนนี้ที่อยู่หน้าจอนี่คือคุณสมรังสีสมรังสีครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ฝรั่งเศสถูกต้องไหมครับเขาก็จะไปมาสหรัฐกับฝรั่งเศสไปมาบางทีก็ไปออสเตรเลียบ้างแคนาดาบ้างก็แล้วแต่จังหวะเพ
ราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์กำลังจะสื่อกำลังจะบอกว่าเอาละเขาซ้อมรบเอาเงินเอางบมาจากไหน นั่นหมายความว่าคุณเซนก็ไม่ได้สนใจหรอก ไม่สน ใจประชาชน ใช่ มีงบเท่าไหร่ก็ทุ่มมา งั้นอาจารย์ทรงฤทธิ์นิดเดียวฮะยังไม่ต้องตอบคำถามผมนะแต่ในมุมของอาจารย์คืออันเนี้ยคือการเตรียมตัวสำหรับรบรอบ 3 ใช่หรือไม่ยังเดี๋ยวฟังคำตอบนะมาที่อาจารย์ชิตวรรณก่อนอาจารย์ชิตวรรณคำถามเดียวกันแล้วครับ เงินไม่มีเงินเหลือน้อย แต่เขายอมที่จะทุ่มให้ตรงนี้นั่นหมายความว่ามันสำคัญมากกับการเสริมกำลังตอนนี้โชว์ศักยภาพ เพื่อที่จะสู้กับไทยใช่หรือไม่ คือเขาจะรบไม่รบเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเขาอยากได้ดินแดนของประเทศไทยหรือไม่ ซึ่งอันนี้ชัดเจนว่าทางฮุนเซนเนี่ยมีความต้องการดินแดนของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง popularity หรือความนิยมทางการเมืองที่เขาจะได้รับจากประชาชนกัมพูชาใช่ไหมคะคราวนี้จะรบหรือไม่รบกับไทยเนี่ยมันมี2ทาง ครับ หนึ่งก็คือถ้าเขาทำเหมือนในอดีตได้ ก็คือคุยกับรัฐบาลไทยได้ ให้รัฐบาลไทยคุยกับฝ่ายความมั่นคงได้ว่าเนี่ยเขาก็จะให้กองกำลังกัมพูชารุกคืบเข้ามาในแผ่นดินไทยนะ แต่ก็ให้ประเทศไทยฝ่ายความมั่นคงประเทศไทยทำเป็นหลับตาหนึ่งข้างสองข้างอะไรก็ว่าไป แล้วก็ประท้วง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ประท้วงเป็นกระดาษ อ้าวก็ประท้วงกระดานหรือไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยให้กองกำลังกัมพูชามาอยู่เต็มวัดแก้วหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็ไม่ต้องรบกันนะคะ แต่ถ้ารัฐบาลไทยยุคนี้ฝ่ายความมั่นคงยุคนี้เห็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญไม่ขายชาติพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมพอไม่ยอมเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ ที่จะเรียกคืนอย่างน้อยก็ผืนแผ่นดินของไทยเนี่ยแหละค่ะแต่เขาอยากได้กลับคืนไปเป็นของเขาส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าโอกาสที่เขาจะเปิดเกมรบเนี่ยก็มีคือเขาก็คงไม่ต้องการทุกส่วนที่ประเทศไทยเนี่ยเอาคืนนำกลับมาให้แผ่นดินไทยได้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องการบางส่วนเพื่ออย่างน้อยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำเต็มที่นะอย่างน้อยได้ตรงนี้คืนไปให้ประเทศกัมพูชาให้กับประชาชนชาวกัมพูชาใช่ไหมคะตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าแล้วเราอะประเทศไทยจะทำแบบไหน ถ้าเราไม่อยากให้เขาเปิดเกมรบกับเรา แล้วเรารัฐบาลไทยก็ไม่ยอมที่จะขายชาติใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้ศักยภาพของกัมพูชาเนี่ยน้อยลงให้มากที่สุดที่ถ้าให้เขาประเมินแล้วว่าเฮ้ยถ้าเปิดเกมรบกับประเทศไทยเนี่ยโอกาสที่เขาจะไม่ได้คืนพื้นที่ตรงไหนเลยเนี่ยมันสูงมากถ้าเขาคิดอย่างนั้นเขาก็ไม่เปิดเกมรบกับประเทศไทย แต่นี่เขาเตรียมพร้อมนะอาจารย์เนี่ยจากภาพเนี่ย ค่ะ เขาเตรียมเขาซ้อมเขาจัดเต็มเลยนะอาจารย์นั่นหมายความว่าเขาก็ประเมินแล้วเฮ้ยน่าเสี่ยง คืออันนี้เป็นคนไงคะเป็นทหารเกณฑ์ที่มา แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ที่มันรบกันเนี่ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร F5 F16 Gripen โน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่เขาวนี้ประเด็นของเขามันมีไหมเขาก็มีทั้ง BM21 หรืออาจจะมี PHL03 ที่เราอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาไม่มีพาสเวิร์ดโน่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่เขามีหรือไม่มีเนี่ยเราไม่แน่ใจ แต่ประเด็นที่ต่อให้เขามี BM21 มี PHL03 แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีน้ำมันเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสตอนนี้ของประเทศไทยก็คือทำยังไงก็ได้ ไม่ให้มีน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยถูกลอบส่งไปทางไหน เพื่อเข้าไปยังประเทศกัมพูชา และที่อาจารย์อยากฝากนิดหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องประเด็นน้ำมัน เราต้องทราบอย่างนี้นะคะท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ได้รายงานน่าจะเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้ว บอกว่าการค้าชายแดนเนี่ยของประเทศไทยที่ส่งไปยังประเทศลาวเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมาก โดยเฉพาะอะไรสัดส่วนอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องน้ำมันดีเซล อันที่ 2 ก็คือน้ำมันสำเร็จรูป เพิ่มขึ้นถึง 44%ก็คือมีนาปีนี้เทียบกับมีนาปีที่แล้ว เพิ่มขึ้นเกือบ 50%ถามว่าคนลาวอ่ะเขาจะไปใช้อะไรน้ำมันเพิ่มขึ้นขนาดนั้น ถ้าเกิดเพิ่มขึ้น 10%นี่ยังไม่แปลก แต่เพิ่มขึ้นเกือบ 50%เอาไปที่ไหน เราส่งน้ำมันไปที่ด่านช่องเม็กไปที่จังหวัดพระวิหารหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในฐานะนักวิชาการถ้าอยากเสนอมีข้อเสนอถึงรัฐบาลก็คิดว่าถ้าเราอยากรักษาความสัมพันธ์กับประเทศลาวเราก็ปิดด่านช่องเม็กได้ไหมน้ำมันจากไทยอ่ะเฉพาะน้ำมันจากไทยไม่ให้ส่งไปยังประเทศลาวผ่านด่านช่องเม็กจะไปส่งด่านอื่น ก็คือด่านที่หนองคายที่ติดกับเวียงจันทร์หรือด่านมุกดาหารที่ติดกับสวรรณเขตที่มันเป็นเมืองใหญ่ได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าด่านช่องเม็กเนี่ยค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปจังหวัดพระวิหารเนี่ยโดยรถปัจจุบันเนี่ยเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็คืออาจารย์ ง่ายต่อการ เคยไปเที่ยวมันแป๊บเดียว แล้วก็เขาก็มีโอกาสที่กัมพูชาเนี่ยจะเอาไปใส่ BM21 แล้วก็เอามาเข็นฆ่าลูกหลานทหารไทยค่ะ งั้นในมุมของอาจารย์ชิตวรรณคิดว่ารอบ 3 มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าให้คะแนน 10 จากเต็ม 10เนี่ยให้กี่คะแนนว่ามันจะเกิดขึ้น เอา ได้เนี่ย โอเค คำถามเดียวกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆ นิดเดียว แล้วเดี๋ยวกลับมานอกเหนือจากประเด็นนี้นะครับว่าอาจารย์ทั้งสองท่านมองในรอบ 3 ที่การสู้รบจะเกิดขึ้นอย่างไรคุณผู้ชมโหวตเข้ามาใน YouTube ของเรานะครับยังมีประเด็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่มีการปรับกฎเกณฑ์ใหม่นะครับก็คือตอนเนี้ยก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะที่มีนักโทษที่เขาเกณฑ์นักโทษไปอยู่ทางชายแดนนะครับไม่รู้ว่านักโทษไปทำอะไรนะไปจับปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ประกาศใหม่
ผู้ชาย 18-25 ปี ทุกคนต้องเป็นทหารถ้าหนีทหารโดนจำคุกนะครับตรงนี้แหละครับที่มันน่ากังวลว่าเพิ่มเติมคนเข้าไปอีกนะฮะเติมคนเข้ามาชายแดนเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับรอบ 3 ใช่หรือไม่อันนี้แหละสิ่งที่เราจะต้องติดตามและที่สำคัญสื่อกัมพูชาด่าเรานะฮะด่าเราอีกแล้วว่าเราละเมิดหยุดยิงครับไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงสั่งเครื่องบินมาเอ้าเราสั่งเครื่องบินมันไปเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะครับ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับไปตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมาต่อนะครับสมมติในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะและอาจารย์ชิตวรรณนะครับก่อนที่เราจะไปนะถามความคิดเห็นทั้งสองท่านนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยคะแนนเต็ม 10เนี่ยให้กี่คะแนนว่ารอบ 3 จะเกิดขึ้นยังไม่นะยังไม่ให้คะแนนนะครับแต่ผมขอประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับฮุนเซนออกกฎหมายบังคับให้ผู้ชายกัมพูชาไปเป็นทหารอันนี้มันส่อที่จะส่งไปรบรอบที่ 3 หรือเปล่าคุณผู้ชมครับสำนักข่าวกัมพูเชียTime Daily นี่นะครับรายงานบอกว่าฮุนเซนเนี่ยได้ออกกฎหมายใหม่กำหนดให้ผู้ชายอายุ 18 ถึง 25 ปี ต้องเข้ารับราชการทหารเป็นระยะเวลา 24 เดือน หรือ 2 ปีเต็มๆนะฮะแถมยังส่งหลานชายของตนเองที่อายุถึงเกณฑ์เนี่ยไปฝึกทหารตามข้อบังคับอีกด้วยโอ้โหสปิริตสูงนะส่งหลานตัวเองไปด้วยนะครับอีกทั้งตอนนี้นะทางกัมพูชาได้ปล่อยคลิปซ้อมรบออกมาแบบไม่พักเลยสิ่งที่น่าสนใจคือกฎหมายนี้ถ้าคุณมีสัญชาติกัมพูชาและถือสัญชาติอื่นควบคู่กันไปด้วยเนี่ยคุณก็ต้องไปเป็นทหารกัมพูชานะครับอาจารย์สรุปเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ แล้วไอ้ ผู้ชายนะ อ่า เฉพาะผู้ชาย ที่ออกมาแบบนี้อาจารย์วิเคราะห์ไงครับที่เขาประกาศออกมาในครั้งนี้คนไม่มีแล้วใช่ไหมทหาร ก็อย่างที่ น้อย ผมบอกไงฮะมันมีทหารผีที่ไม่มีตัวตน แต่เบิกเงินเดือน อือฮึ ก็คือเข้ากระเป๋า อืม ผบ ครับ นะฮะแต่พอมาตรวจเช็คก็คือไม่มี อือฮึ ก็แสดงว่าไอ้40,000เนี่ยมันโบเบใช่ไหมล่ะพอมันโบเบมันก็ต้องเอาเข้าไปเติมนะครับแล้วก็สู้รบมา2 ละรอบเขาปกปิดว่าเสียไปเท่าไหร่ อืม แต่มันก็จะมีกระแสข่าวออกมาก็คือว่าไอ้สื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชาเนี่ยบอกว่ามีศพเกลื่อนไปหมด หลังจากรอบ 2นะ อืม เกลื่อนไปหมดไม่น้อยกว่า 8,000 ศพ อืม แล้วสื่อกัมพูชาบอกว่าทหารไทยล้วน อืม ๆนะมันก็คือในมุมกลับ อือฮึ ได้เช่นเดียวกัน อืม เพราะว่าฝั่งไทยเรามันไม่ได้สูญเสียขนาดนั้น อือฮึ ในความเป็นจริงใช่ไหมครับแล้วอีกอันหนึ่งซึ่งมันเป็นประจักษ์พยานว่าทหารกัมพูชาตายเยอะ อืม ก็คือสมรังสี อืม ให้ข้อมูลพวกนี้ เนื่องจากว่าถ้าคุณทินจำได้ มันจะมีแม่กับลูก ไปตามหาสามี อ่ะใช่จำ ได้ใช่ไหม จำเคสนี้ได้ แล้วก็ถูกจับ ครับ แล้วมันก็จะมีเคสแบบเนี้ยซึ่งไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนได้ เพราะถูกกำจัดนะครับ แต่มันไปโผล่ตรงไหน รูปต่างๆ เหล่านี้ไปโผล่ที่สื่อของสมรังสีเรียงมาเลยนะครับ นี่แหละมันก็เลยพอมันทะลุทะลวงไอ้ซิงเกิลเกตเวย์ได้เนี่ยข้อมูลพวกนี้มันก็เลยสะพัดเข้าไปในกัมพูชา มันก็ทำให้หนึ่งแหละทหารผีก็ 40,000 แล้วใช่ไหมครับ ไอ้ที่ตายในรอบ2เนี่ยมากกว่ารอบ1แน่นอนนะครับ แล้วใครจะมาเป็นทหารเมื่อคุณไม่ได้รับการดูแลจริงไหมครับ แม้กระทั่งไอ้เฉลยศึก 18 คน ที่เราปล่อยไป จำได้ไหมไอ้ก็มารับกันที่บ้านผักกาดนั่นแหละนะครับต้อนรับถ่ายทอดสดกันแบบขนาดใหญ่เลยนะฮะไปถึงนั่งรถแล้วขึ้นเครื่อง ไปลงพนมเปญฮุนเซนต้อนรับเปิดไอ้สภาต้อนรับอย่างใหญ่โตมโหฬาร เป็นฮีโร่ว่า เป็น งั้นเถ ฮี อะ โร่เลยนะครับ แล้วก็ให้เงินให้รถมอเตอร์ไซค์คนละคันนะครับแต่หลังจากนั้นเห็นบอกว่ามายึดคืน ยึดมอเตอร์ไซค์คืน นั่นแหละ เพราะว่าถ้าสภาพเป็นอย่างนี้มันไม่มีใครเป็นทหารอยู่แล้วคุณชิน เขาเลยต้องบังคับแบบนี้ บังคับเลย แล้วมันก็ทำได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ารัฐสภาก็คือทั้งสภาแห่งชาติ แล้วก็วุฒิสภาเนี่ย ฮะ มันอยู่ภายใต้ฮุนเซนหมดเลย คุณ เป็น จะ เสร็จ ใช่ครับ คุณจะออกกฎหมายอะไรมาคุณผ่านได้หมด ไม่ต้องมีฝ่ายค้าน
โอเค นะครับมันก็ทำได้ แต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเวลาที่เราเห็นภาพพวกนี้นะครับถ้าเรามีศึกสงครามจริงๆเนี่ยเราจะโชว์ทหารเราให้ออกสื่อไหมว่าคุณไปซ้อมยิงตรงนั้นนะไปรบตรงนี้นะมันก็คือการเปิดเผยความลับตัวเองไหมล่ะในแง่ของการศึกสงคราม น่าคิด ใช่ไหมฮะนี่ก็คือต้องการโชว์บอกว่าเราพร้อมนะแต่บนพื้นฐานอะไรคุณเอามากลบในสิ่งที่คุณไม่พร้อมแล้วการฝึกทหารเนี่ยคุณทินจริงๆเนี่ยฝึกแค่3 เดือน แล้วคุณจะไปสู้รบตบมือกับใครได้นะครับแล้วก็โรงเรียนฝึกทหารเนี่ยมันมีอยู่3 แห่งนะครับสตึงเตรงอุดรมีชัยแล้วก็กำปงฉนังฝึกเนี่ยออกมาแต่ละรุ่นแต่ละล็อตเนี่ยไม่เกิน 3,000นะฮะไม่เกิน 3,000 แต่ละรุ่นหมายความว่าทั้ง3 แห่งเนี่ยผลิตมาแห่งละ 3,000 แล้วก็ฝึกแค่3 เดือนแล้วจะมาสู้รบตบมือกับทหารอาชีพได้อย่างไรน่าคิดคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าเขากำลังจะอุดรอยรั่วอยู่ถูกต้องไหมฮะอุดรอยรั่วที่ว่าทหารเขาล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะเลยหายไปแล้วก็เติมเป็นแกนบังคับเข้ามาแบบนี้สร้างภาพแบบนี้ให้เราได้เห็นอย่างนี้อาจารย์ชิตวันจะวิเคราะห์ตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทหารจริงๆคือไม่มีใครอยากจะไปสู้รบไปตายเอาชีวิตไปแลกกับคือมองว่าทหารกัมพูชาเนี่ยไม่มีกำลังใจอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารบ้านหรือว่าทหารเกณฑ์ที่เขาเติมเข้ามาก็แล้วแต่เพราะก็รู้ว่าจากการรบรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เสียชีวิตจากการรบปะทะกับประเทศไทยแต่คราวนี้ในประเด็นว่าเขาคิดว่าเขาจะชนะเราหรือเปล่าถ้าเขารบกับเราเนี่ยก็ต้องเรียนว่าสัญญานุภาพทางการอาหารของประเทศไทยเหนือกว่ากัมพูชานะคะถ้าเรามองด้านงบประมาณด้านการป้องกันประเทศปีล่าสุดเนี่ยของกัมพูชาสูงกว่าประเทศไทยถึง8 เท่าทีเดียวเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วคนไทยไม่น่าจะต้องเป็นห่วงเรื่องนี้แต่ประเด็นที่มันน่าเป็นห่วงก็คือว่าต้องเรียนว่าทางกัมพูชาเนี่ยจริงๆแหละเขาเป็นประเทศสีดำก็คือฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการทุกอย่างไว้ที่ตัวเองทุจริตคอร์รัปชันสูงมากอะไรก็แล้วแต่ประเด็นถ้าเรื่องการรบกับประเทศไทยต้องการผืนแผ่นดินจากประเทศไทยเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มก็คือเงินที่เขาได้จากสแกมเมอร์เงินสีเทาสีดำเขาก็ทุ่มมาให้ทหารทำบังเกอร์ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในตลาดมืดโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่น่าห่วงค่ะว่าในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะบอกว่าจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเรามันมีหลายก๊กหลายฝ่ายใช่ไหมคะบางฝ่ายก็ปียืนข้างเขมรก็มีไม่ได้ยืนข้างประเทศไทยหรือนักการเมืองบางส่วนก็อาจจะบอกว่าเอางบประมาณไปใช้ในเรื่องการป้องกันประเทศไม่เหมาะสมนะเอาไปใช้เรื่องอื่นดีกว่าถ้ามันไม่ลบกันโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยว่าทำให้เราอาจจะไม่แข็งเท่ากัมพูชาหรือเปล่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับสกายเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้ไปที่ YouTube เทโรดิจิทัลใน Facebook ถกไม่เถียงนะครับนี่สื่อกัมพูชาเดี๋ยวมีภาพนะฮะเปิดขึ้นมานิดนึงนะฮะเขากล่าวหาว่าเราเนี่ยซื้อเครื่องบินวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยเนี่ยฮะบอกเลยนะครับว่าเราละเมิดการหยุดยิงเอาแหละคุณกล้าเปิดหน้ามาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเล่าความจริงให้ฟังคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับแม้แต่อาจารย์ชิตวันเนี่ยลงพื้นที่ไปเห็นจริงๆเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเขายังไม่พูดเลยนะอาจารย์ยังไม่พูดนะเพราะมันคือความลับทางประเทศอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดมาน่าสนใจนะแล้วเขาเปิดหมดเลยนะให้เห็นว่าเขาซ้อมรบอะไรยังไงแต่จริงๆคือกลวงใช่ไหมตามกันในออนไลน์นะครับขอบคุณทางทีวีก่อนครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับมานะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับรวมถึงอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันชนะกุลนะฮะอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้คุณผู้ชมพูดคุยกันเรื่องของไทยกัมพูชานะฮะที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆที่อยู่ทางด้านของชายแดนก็น่ากังวลน่าเป็นห่วงนะครับและเราก็พูดถึงหลายมิติที่มีการขนอาวุธเถื่อนเข้ามาเป็นอาวุธสงครามเข้ามานะครับซึ่ง
เราก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะฮะว่าตรงนี้ไม่น่าจะใช้ในการปฏิบัติการในประเทศไทยแหละแต่อาจจะลำเลียงไปที่อื่นที่ไหนยังไงก็แล้วแต่คงไม่ใช่กลับไปที่กัมพูชาเพราะมันออกมาจากกัมพูชานะคงอาจจะเป็นพวกทหารที่ไม่มีกินแล้วเนาะจะเอาพูดตรงๆนึกออกว่าขายอาวุธแล้วอ่ะ ตังค์หมดอ่ะเพราะประเทศเขาตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับ อยากจะสื่อสารไปที่พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชา เราไม่มีปัญหาอะไรกับในระดับประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะแต่ก็จะมีบางท่านเวลาผมพูดอย่างเงี้ยก็จะคอมเมนต์กันว่าอย่าไปญาติดีกับพวกกัมพูชาไว้ใจไม่ได้ บางส่วนใช่นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด ใช่ แต่ที่เรามีปัญหาคือผู้นำของคุณฮะชาวกัมพูชานะครับอันนี้คือเป็นกลางๆเนี่ยเป็นผู้นำของคุณแล้วครับที่ทำให้คุณอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นคุณต้องย้อนกลับไปดูกับประเทศของคุณนะครับว่าคุณอยู่กันอย่างไร คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตกันเข้ามานะครับใน YouTube ตอนนี้เราถามว่าคุณคิดว่าจะมีรอบ3หรือไม่โหวตเข้ามา 1,500 กว่าโหวตแล้วนะครับวันนี้ขอสัก 3,000 โหวตได้ไหมฮะมีหรือไม่มีแล้วแต่มุมมองของท่านนะครับแต่ฟังอาจารย์ทั้งสองท่านอาจจะประกอบในการตัดสินใจว่าท่านจะโหวตมาอย่างไรนะครับเอาแหละเราพูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่ตอนนี้มีการบังคับให้ชายชาวกัมพูชาอายุ 18-25 ปีต้องเกณฑ์ทหารไม่งั้นมีโทษจำคุกด้วยนะฮะแต่ก็มีข้อยกเว้นเนาะเขาบอกว่าถ้าสมมุติเป็นอะไรนะที่มีงานอะไรที่เป็นวิชาการเป็นประโยชน์อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นหรือคนที่สุขภาพร่างกายไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อยก็ไม่ต้องเป็นมีข้อยกเว้นอยู่นะครับเป็นพระนักบวชเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องประหลาดใจถ้าหลังจากนี้จะมี คนบวชเยอะ มีคนบวชเยอะมีพระเยอะขึ้นในกัมพูชานะครับจริงๆเราก็เห็นพระที่ชายแดนเยอะเนาะออกมาแล้วมาประท้วงเรานะ อันนั้นพระเก๋ ไม่รู้แต่หัวล้านๆมานะ พระเก๋ เฮ้ยประเทศไทยก็มีเยอะนะอาจารย์นะครับพระเกเราอะ ไม่ของเราพระพาณิชย์ เป็นพระจริงแต่เป็นพระพาณิชย์อ่ะมาคุณผู้ชมไปกันต่อผมยังค้างอยู่นะฮะอาจารย์ทั้งสองท่านที่ผมถามว่าถ้าคะแนนเต็ม10นะครับถ้าให้10เต็ม10เนี่ยอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่ารอบ3เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนให้เป็นคะแนน10นี่คือเต็มแม็กโดนแน่นอนยังไงก็ต้องมีรอบ3นะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายในรายการช่วงท้ายจะถามทั้งสองท่านนะคิดว่าจะมีหรือเปล่าซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับโหวตที่เราให้ท่านโหวตกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมเอาละเราพูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารเราพูดถึงเรื่องของการซ้อมหนักแล้วนะครับเข้าใจว่าต้องการเติมแล้วคุณเซนไม่ได้สนใจประชาชนหรอกครับเขาต้องการอย่างที่อาจารย์ชิตวรรณบอกต้องการแผ่นดินไทยหรือต้องการอะไรบางอย่างจากไทยแน่นอนเปิดด่านผมว่าน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เขาต้องการมากๆใช่ไหมอาจารย์สมฤทธิ์ ก็นายกอนุทินก็บอกแล้วเนี่ยว่าไม่เปิด ยังไงก็ไม่เปิด ใช่ แต่เขาต้องการ จริงๆมันก็ไม่ต้องเปิดดีแล้วนะครับคือบางคนถ้าเรามองในมุมของการเสียผลประโยชน์ทางการค้าถ้าเราดูตัวเลขมันอาจจะดูสูงนะครับเพราะว่าการค้าโดยเฉลี่ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ180,000 ล้านบาทเราส่งไปให้เขาเนี่ย140,000เราซื้อเขามา 40,000ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเราขาดผลประโยชน์ไปเยอะอยู่นี่พูดถึงต่อปีนะฮะใช่เป็นแสนล้านเลยนะครับแต่ถ้าเราลองเอาหน่วย 180,000 ล้านมาเทียบกับไทยค้ากับทั้งโลกนะครับน่าจะเกิน25 ล้านล้านเนาะอาจารย์เนาะอันนี้มันแค่กระจิกหนึ่ง นะครับนี่ถ้าเราเจาะลงไปนะคุณทินแล้วถ้าเจาะรายละเอียดลงไปอีกล่ะมันจะเป็นเงินก้อนของพี่น้องที่อยู่ชายแดนเนี่ยสักกี่บาทครับเพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกเจ้าใหญ่ๆใช่ไหมพวกปูนซีเมนต์เหล็กอุปกรณ์พวกเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็คือเจ้าใหญ่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยก็ได้จากกิจกรรมค้าเล็กๆน้อยๆตรงชายแดนนะครับมันก็เลยถ้าเราจะเจาะลงไปตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยยิ่งสมควรที่จะปิดต่อเพราะว่าอะไรถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็คือเป็นท่อน้ำเลี้ยงโอเคใช่ไหมครับแล้วชายแดนมีอะไรมีคาสิโนไอ้เงินนี่มันคือเงินก้อนใหญ่ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงไปให้คุณเซ็นต่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปิดจะถูกแล้วแต่ไม่ใช่ว่าปิดแล้วไม่ทำอะไรสิ่งที่ควรทำก็คือว่าเราจะต้องไปดูแลคนชายแดนที่ถูกกระทบจากการปิดโอเคจริงไหมครับแล้วก็ส่วนรายใหญ่เนี่ยเขาหาทางส่งออกไปที่อื่นได้อยู่แล้วถ้าเทียบกับ25 ล้านล้านเนี่ยมันคิดเป็นติ๋วมากใช่มันน้อยมากนั่นแหละเพราะนั้นอย่าเอาตัวเลขตัวนี้เป็นตัวตั้งแต่ถ้าเราเจาะลงไปถ้าเราปิดแล้วเราได้อะไรได้หนึ่งแหละตัดท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซน
ครับ สองก็คือว่ามันไปบีบบังคับให้คนกัมพูชาที่ทุกข์ยากลำบากอยู่แล้วลำบากมากขึ้น ก็จะไม่ทนฮุนเซนต่อไปอะไรพวกนี้นะครับ และยังมีกองเสริมจากข้างนอกอย่างสมรังสีสมรังสีเนี่ยคือเขาเติมเต็มข้อมูลในสิ่งที่ไม่ดีงามของฮุนเซนทุกวินาที ทุกวิเลยนะ ใช่ทุก เขา วินาที เขาจัดเต็มอยู่แล้วสมรังสี ใช่ครับแล้วก็ทุกวันนี้ไปดูได้เลยนะฮะช่องของสมรังสีแล้วก็เทเลวิชันฟรีเอเชียซึ่งซัพพอร์ตโดยคองเกรสของอเมริกาสัมภาษณ์ใครส่วนใหญ่ก็คือกลไกที่อยู่กับสมรังสีล้วนๆและสิ่งที่เขาทำเป็นซีรีส์ตอนนี้ก็คือว่าไอ้ที่มันเป็นตัวตนลิ้วล้อของฮุนเซนทุกคนที่ถูกแบล็คลิสต์โดยอเมริกานั้นเนี่ยแต่ละตัวมันเลวร้ายยังไง โดนขยาย ใช่ ขยี้ ใช่ อันนี้แหละ โอเค ที่เราต้องเอามาขยายต่อโดยไม่ต้องทำนะครับ มีคนทำให้แล้วเราแค่ แค่ ขยาย แปล แปลออกมา แค่นั้นแหละ อาจารย์ที่ตวันในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ วิเคราะห์เพิ่มเติมเรื่องของการปิดด่านนี่คือ strategy ที่ถูกต้องกลยุทธ์ที่ถูกต้องเราจะต้องปิดไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับแต่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดถึงประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บคนที่ได้รับผลกระทบตามชายแดนตรงเนี้ยอาจารย์ลงพื้นที่ไปแล้วได้เห็นเนี่ยเราต้องมีมาตรการยังไงนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าชาวบ้านเนี่ยต่อให้เขาได้รับผลกระทบ แต่เขาบอกเลยว่าขอให้ปิดด่านไปเลย1,000 ปีฮุนเซนขอมา 500 ปี 500 เขาขอถึง1,000 ปี แล้วเขาบอกประเทศไทยเนี่ยจะเจริญเขาบอกว่าตัวเขาไม่มีปัญหาหรอกเขาสามารถหาทำอย่างอื่นได้ นี่คือจากที่อาจารย์ลงพื้นที่และสัมผัสชาวบ้าน คือก็ไม่ โดยตรง ถึงกับ100%แต่ 80%มากกว่า 80%ชาวบ้านบอกเลยว่าเขาไม่ต้องการสุงสิงหรือว่าคบหาสมาคมกับประเทศนี้ไม่ใช่คนประเทศนี้นะคะ คนกัมพูชาจำนวนมากก็เป็นคนดี แต่ว่าถ้ายังมีผู้นำแบบนี้อยู่ มันไปคบกันอีกไม่ได้มันต้องอยู่ใครอยู่มัน ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาคาราคาซังตามมา แต่คราวนี้มาที่ประเด็นที่คุณทินถามว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยเราจะเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านก็ต้องเรียนว่าทางฮุนเซนขอมาว่า100 ปีถึง500 ปีแต่ว่าถ้าเกิดเราฟังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดก็บอกว่าไม่เปิดด่านแน่นอน แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่ชาวบ้านต้องคาใจเพราะว่าท่านรมวกลาโหมบอกว่าเนี่ยถ้าปฏิบัติตาม Joint Statement เรียบร้อยก็อาจจะมีการเปิดด่านเป็นลำดับต่อไปคราวนี้ตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงว่าเฮ้ยฮุนเซนเขาขอมา100 ปี500 ปีถ้าอยู่ดีๆมันยังผ่านมาแค่2 ปีแล้วเราไปเปิดด่านเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยทำตามที่ทางประเทศกัมพูชาต้องการแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะกระทำการใดๆที่มันรุนแรงกว่าเรายิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะเหมือนกับว่าฮุนเซนความต้องการที่แท้จริงเขาอยากได้อะไร เราให้เขาหมดเขาอยากให้ไทยเปิดด่านเราก็เปิดด่าน เหมือนละอ่อน ใช่แล้วก็จะ อันนี้น่าคิด คือจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าถ้าเราไม่อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยต้องมีการรบกันกับกัมพูชาอีกเราต้องปิดด่านตลอดไปอย่างที่ฮุนเซนต้องการก็คือ100 ปีถึง500 ปีเพราะว่าการปิดด่านอย่างที่ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดมามันตัดทุกอย่างท่อน้ำเลี้ยงทุกอย่างที่จะเป็นการส่งเงินเข้ารัฐบาลกัมพูชามันก็ทำให้ศักยภาพของเขาเนี่ยน้อยลงพอน้อยลงแล้วเขาก็จะมีเงินน้อยลงในการที่จะไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อมาเข็นฆ่าลูกหลานทหารไทยค่ะอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่นักวิชาการเขมรเขาพูดอย่างนี้นะฮะเมื่อวานนี้สำนักข่าว Khmer Times มีโพสต์เอาขึ้นมานะคุณผู้ชมครับอ้างถึงกรณีคลิปเสียงคล้ายนายกอนุทินเจรจาเปิดด่านจำได้ไหมฮะที่เป็นคลิปเสียง AI นะครับเขาอ้างตรงนี้เลยนะเขาบอกว่าแม้ว่าคุณอนุทินจะออกมาชี้ว่าเป็นเสียง AI แต่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองดูปฏิกิริยาของคนไทยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเปิดด่านขณะที่นายเชเทคซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจสังคมและภูมิรัฐศาสตร์เปิดเผยกับ Khmer Times บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณเชิงบวกใดๆที่บ่งชี้ว่าจะมีการเปิดชายแดนกัมพูชาและไทยในเร็วๆนี้ถึงแม้จะมีการให้คำมั่นสัญญาในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ฟิลิปปินส์จำได้ไหมฮะที่นายกไปใช่ไหมแต่ก็ยังไม่มีการเจรจาทางการทูตที่เป็นรูปธรรมแต่อย่างใดพร้อมเน้นย้ำว่าไทยเป็นฝ่ายที่ปิดด่านชายแดนฝ่ายเดียวเขาพูดอย่างนี้เขายังย้ำอยู่นะครับบอกว่าก็ไทยเป็นคนปิดเองเราไม่ต้องการปิดเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดไทยสิเปิดเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็เปิดตามจำได้ไหมฮะผมจำประโยคนี้ได้แม่นเลยตอนนู้นใช่ไหมฮะที่เราปิดอ่ะแล้วเขาบอกว่าไทยเปิดดิ5 ชั่วโมงใช่ไหมฮะเปิดก่อนสิไทยเปิดแล้วเดี๋ยวเราเปิดตามโอ้โหรุ่นใหญ่มากบอกว่าเราเป็นคนปิดเองฝ่ายเดียวอาจารย์โซนนี่อ่ะเขากำลังจะปั่นอะไรก็ไม่แน่ใจนะอาจารย์คือสื่อ100%ในกัมพูชาก็คือริ้วล้อของตระกูลหุนจบมันอยู่แค่นั้นแหละใช่ครับมันไม่สามารถที่จะมีใครแหลมออกมาที่แตกต่างได้นะครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันจะพูดเป็นผลลบต่อกัมพูชาหรือมันก็ต้องลบต่อไทยตลอดเวลา
ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าอยากรู้ของจริงต้องฟังสมรังสี สมรังสี สมรังสี เอาภาพท่านขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะสมรังสี แล้วก็มีช่องหนึ่งนะครับดูได้เลย แล้วก็มีแปลภาษาอังกฤษให้ด้วย ฮะ Television Free Asia คนนี้คือสมรังสี Television Free Asia ใช่ ก็คืออันนี้หนุนโดยคองเกรสอเมริกา งี้อาจารย์สมรังสีมีโอกาสกลับไปยิ่งใหญ่ในกัมพูชาได้ไหมเพราะว่าท่านก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ปารีส ตอนนี้คงยากอยู่ คือก่อนหน้านี้คุณทินสมรังสีเนี่ยเข้าไปกัมพูชาไม่ได้ ก็เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยตีพายกับทุกประเทศสมาชิกนะครับไปขอให้กับทุกประเทศในอาเซียนนี้นะครับบอกว่าอย่าให้แหล่งพักพิงกับสมรังสี ถ้าทำเขาถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของเขา นั่น ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ สมรังสีมาย่านนี้ไม่ได้เลยนะฮะเขามีความพยายามอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อปี 2000 เท่าไหร่ที่เลือกตั้งในอะไรนะมาเลเซีย 2018 นี่แหละมาเลเซียเขามาที่กัวลาลัมเปอร์ดร.มหาธีร มูฮัมหมัดเป็นนายกรอบสองไม่ยอมให้เขาเข้าแต่อันวา อิบราฮิมเป็นใหญ่บิ๊กสุดในสภายังไม่ได้เป็นนายกเชิญสมรังสีไปปรากฏตัวบนเวทีนั้นตบหน้ากัมพูชาใช่อย่างแรงใช่แต่พออันวา อิบราฮิมมาเป็นนายกก็ไม่กล้าเชิญสมรังสีโอ้การเมืองเห็นไหมก็นั่นแหละครับแต่เราตั้งแต่เราเปิดศึกกับกัมพูชามาเนี่ยกัมพูชาเปิดศึกกับเรามานะฮะเราได้ยกเลิกคำสั่งสมช.อันนี้แล้วคือไม่ห้ามสมรังสีอีกต่อไปแสดงว่ามีโอกาสที่สมรังสีจะมาเมืองไทยมาได้จะมาหรือเปล่ามันอยู่ที่ฝ่ายการเมืองไทยเนี่ยจะเปิดไหมคือคุณยกเลิกคำสั่งนั้นมันเป็นคำสั่งของสภาความมั่นคงแห่งชาติใครเป็นประธานล่ะก็นายกถ้าลองนักข่าวไปถามดูนะว่าถ้าสมรังสีจะมาท่านจะว่ายังไงมันควรนะอาจารย์ชื่อตะวันคิดยังไงกับประเด็นสมรังสีคือมันเป็นการเมืองภายในบ้านเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใช่ว่าท่านสมรังสีขึ้นมาสมมติเกิดท่านขึ้นมาใช่ไหมก็ใช่ว่าเราจะญาติดีกับกัมพูชาได้หรือเปล่าไม่เป็นไรเราก็เชิญเขาในฐานะนักประชาธิปไตยสิใช่ไหมล่ะโอเคก็เราก็เป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่หรืองั้นผมขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของการปิดด่านหน่อยนะครับที่ทางสื่อกัมพูชาแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คลิปเสียงของนายกที่เป็น AI อ่ะที่ท่านนายกอนุทินบอกเป็น AI เรื่องของการเปิดด่านอันนี้คือเป็นการโยนหินถามทางอาจารย์วิเคราะห์ตรงนี้เพิ่มเติมไหมครับคืออันนี้เราก็ไม่สามารถไปฟันธงได้นะคะว่าท้ายที่สุดมันเป็น AI หรือไม่เป็น AI แต่ก็ถือว่าเชื่อท่านนายกแล้วกันท่านนายกว่าเป็น AI แล้วก็ AI ด้วยนะคะแต่ว่าที่อยากเรียนเพิ่มเติมก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะที่ปิดด่านกับประเทศกัมพูชาในโลกนี้มันมีหลายประเทศมากเลยที่เขามีข้อพิพาททางเรื่องดินแดนแล้วเขาก็มีการปิดด่านต่อกันเช่นอะไรเอาตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือกรณีแอลจีเรียรัฐบาลแอลจีเรียเนี่ยปิดด่านกับประเทศโมร็อกโกปิดมาแล้วมากกว่า30ปีก็คือตั้งแต่ปี 2537 ก็ประมาณ30ปีแสดงว่าเราต้องปิด30ปีป่ะฮะไม่ค่ะของเรา100 ถึง 500 ปีตามที่ฮุนเซนต้องการนะคะโอเคได้ฮะคุณฮุนเซนจัดให้ครับแต่คนนี้ทำไมเขาถึงต้องปิดด่านคนไทยเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าไปแสดงมาตรการแข่งก้าวไปปิดด่านหรือไม่ส่งน้ำมันให้เขาอ่ะเดี๋ยวมันก็จะทะเลาะกันอีกเดี๋ยวมันก็รบกันอีกแต่ไม่ใช่การที่ปิดด่านนะคะหรือการตัดความสัมพันธ์กันเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยยูทำกับประเทศเราขนาดนี้ยิง BM21 ใส่โรงพยาบาลใส่สถานประกอบการมีคนไทยเด็กนักเรียนไทยบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนั่นคือราคาที่ยูต้องจ่ายกับการทำกับประเทศไทยแบบนี้เราจะปิดด่านกับยูไปเนี่ยตามที่ยูต้องการ100 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาเห็นอย่างนี้เฮ้ยประเทศไทยเอาจริงเขาก็จะเป็นไงคะความที่จะกล้าเหิมเกริมมาทำกับประเทศไทยมันก็จะน้อยลงแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอ้ยไม่ต้องมีราคาอะไรต้องจ่ายหรอกเรามาท้ายที่สุดมารยาทดีต่อกันเราเป็นแค่ลิ้นกับฟันเราต้องมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเนี่ยอันเนี้ยเราจะโดนเขาทำหนักขึ้นเพราะว่าอะไรอาจารย์เคยได้ฟังบางคนนะคะฝ่ายความมั่นคงบางส่วนบอกว่าประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยยังไงก็ต้องดีกันเพราะเราเหมือนลิ้นกับฟันเราขาดกันไม่ได้คือตอนที่อาจารย์ฟังตอนแรกอาจารย์แบบ
เข้าใจไปว่าเอ้ยลิ้นกับฟันขาดกันไม่ได้มันเหมือนสามีภรรยากันอาจารย์ก็งงว่าเอ๊ะแล้วไทยกัมพูชามันเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันถึงจะขาดกันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราแค่มีชายแดนที่ติดกัน แล้วคือซึ่งหลาย ๆ ประเทศเขาก็มีชายแดนติดกัน อย่างเช่นจีนนะคะกับญี่ปุ่น หรือญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาเคยรบกันมาผ่านมาแล้วเกือบ100 ปี ถามว่าตอนนี้เขามีความสัมพันธ์กันไหมเขาก็มีความสัมพันธ์ต่อกัน แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุมเชิงกันตลอด ก็คือไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบญาติดี เป็นเพื่อนรักต่อกันเนี่ยไม่ใช่เขาต้องมีความสัมพันธ์ในระดับที่ระมัดระวังขั้นสูงสุด เพื่ออะไรก็คือเพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์มันเคยมีแล้ว มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกซึ่งเราควรจะเป็นอย่างนั้นใช่แต่ของประเทศไทยนี่โอ้เพิ่งจะผ่านมารบกันแค่ประมาณ5 เดือนแต่ประเทศไทยหลายส่วนบอกว่าลิ้นกับฟันขาดกันไม่ได้เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเปิดด่านเธออย่างนี้เหรออยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะคืออาจารย์เคยทำงานวิจัยถ้าเขาบอกว่าเหมือนสามีภรรยาใช่ไหมคะไทยกัมพูชาเคยทำงานวิจัยเคยไปสำรวจสามีภรรยาเนี่ยถ้าสมมติผู้หญิงโดนผู้ชายทำร้ายร่างกายโดนตบมาแล้วเนี่ยที่จะโดนตบหนักขึ้นแล้วหลายกรณีถึงขั้นอาจจะต้องสูญเสียชีวิตเนี่ยก็คือในกรณีที่พอโดนตบแล้วเนี่ยรีบไปงอนงอผู้ชายคือโดนตบแล้วจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเลิกกันมันก็จะไม่มีปัญหาต่อไปก็คือเลิกกันเลยอยู่ใครอยู่มันเลยกับอีกประเภทหนึ่งถ้าวางตัวให้เขานานๆหน่อยให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเอาจริงเราไม่โอเคนะกับการที่อยู่มาทำร้ายร่างกายอันนี้ก็จะเบาลงคือผู้ชายก็จะกระทำต่อผู้หญิงเบาลงแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เพิ่งถูกตบแล้ววันต่อมาก็ไปงอนง้อเขาไม่ด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยหลังจากนั้นจะโดนรุนแรงมากขึ้นแล้วก็หลายกรณีถึงขั้นถึงทำร้ายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้าเราโหฆ่ากันตายเพิ่งฆ่ากันตายแต่หลังจากนั้นโอ๊ยฉันรักเธอจะญาติดีกับเธอเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเถอะเราขาดกันไม่ได้หลังจากนั้นไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวกัมพูชาก็จะทำกับเราแรงยิ่งขึ้นนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดทรงคุณค่ามากกับการวิเคราะห์เอาสามีภรรยามาเป็นตัวอย่างอันนี้ชัดเจนเลยนะอาจารย์มันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่แต่เราไม่ใช่เนี่ยเราไม่ใช่สามีภรรยาไงเราเป็นประเทศที่ติดกันเฉยๆไม่แต่อันนี้หมายถึงมีฝ่ายความมั่นคงบางส่วนบอกว่าเราลิ้นกับฟันขาดกันไม่ได้คือก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดนะฮะก็คือว่าเราการเมืองมันคือผลประโยชน์การเมืองมันนำความมั่นคงมันนำการทหารถ้าก่อนหน้านั้น100%เลยฮะเป็นแบบนั้นแต่พอเปิดสู้รบมาเนี่ยหลังจากรอบ2เนี่ยคือการเมืองต้องตามทหารแล้วนะในบ้านเราตอนนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมควรจะเป็นก็ถ้าเรื่องความมั่นคงก็ต้องเป็นนะครับอยู่คุณจะมาดึงปืนออกจากมือทหารได้ยังไงในขณะที่ฝ่ายนู้นก็ยังจ้องยิงคุณอยู่ใช่ไหมครับมันก็ต้องให้ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายกองทัพเป็นคนที่จะตัดสินนะครับคือณปัจจุบันนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยสู้รบรอบแรกเห็นไหมมีแต่อยากจะบอกว่าให้หยุดยิงนะใช่ไหมครับแต่พอรอบ2เนี่ยไม่มีเลยนะฮะจนกว่ารู้สึกแล้วว่าสู้มา20 วันหยุดก็หยุดแต่อย่าลืมนะคุณทินมันเหลือแต่เส้นสีน้ำเงินแล้วเราถึงหยุดเส้นสีน้ำเงินคือเส้นที่เราใช่เส้นแดงเราลบทิ้งหมดแล้วมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ฮุนเซนต้องดิ้นอยู่ณวันนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงพื้นที่โดยการใช้กำลังยึดครองแล้วเรียกร้องให้ JBC เร็วๆใช่ไหมครับเพื่อที่จะต่อรองแล้วก็แน่นอนแหละมันดึงประเทศอื่นเข้ามาอยู่แล้วเพราะทุกวันนี้มันก็ต้องมี AOT ที่อยู่ในกลไกที่จะต้องคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเขาถึงรีบเร่งและทำไมเร่งมากกว่าเดิมก็เพราะว่าคนที่ไปเติมเต็มข้อมูลไอ้เส้นสีน้ำเงินให้เนี่ยคือสมรังสีนั่นไงนั่นแหละคนนี้แหละใช่สมรังสีเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับก็แค่เราจัดงานบวงสรวงปราสาทตาควายกับเนิน350เนี่ยอยู่บริเวณเดียวกันนะครับเราบวงสรวงใหญ่มากครับถ้าซิงเกิลเกตเวย์ยังไม่ถูกทำลายเนี่ยคนกัมพูชาจะไม่เห็นภาพนี้นะครับทุกวันนี้คนกัมพูชาเห็นภาพนี้มันก็คือเป็นการยืนยันไงว่าสิ่งที่สมรังสีพูดว่าฮุนเซนนำประเทศแล้วลงเหวมันตอกย้ำก็คือตรงนี้นะครับจำได้ไหมไอ้ตรงตาควายที่มันมีระเบิดเขียวๆเป็นพวงงั้นนั่นแหละวางอยู่ใช่นั่นแหละก็คือเขาปกปิดไงแต่สิ่งที่สมรังสีพูดแล้วก็มันยืนยันและมีประจักษ์พยานอันนี้แหละ
มันก็เลยทำให้ฮุนเซนต้องใช้ไม้แข็งในบ้านตัวเองตอน นั่น นี้ แหละรวมถึงสื่อของเขาก็ไม่หยุด ใช่ เพื่อที่จะปั่นเพื่อที่จะสร้างความเกลียดชัง เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการดำเนินการต่างๆ โดยเฉพาะล่าสุดมาบอกนะฮะตำหนิด่าประเทศไทยว่าเราละเมิดการหยุดยิงคุณผู้ชมครับประเด็นนี้ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับแต่มันเป็นตลกร้ายในเวลาเดียวกันนะฮะล่าสุดฮะกองทัพอากาศไทยได้มีการสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus C295 เพิ่มเติมอีก2 ลำนะครับแต่กลับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในหน้าสื่อของประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชาสำนักข่าว SBM News ของกัมพูชาได้นำเสนอข่าวนี้โดยอ้างว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนในขณะนี้กำลังตึงเครียดเนื่องจากฝ่ายไทยเนี่ยยังคงสร้างความกระทบกระทั่งอยู่บ่อยครั้งและที่สำคัญสื่อกัมพูชาได้กล่าวหากองทัพไทยบอกว่าเราไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มที่โดยอ้างว่าไทยสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus C295 ลำใหม่นี้เป็นข้ออ้างไปดูครับ ស្ថានភាពព្រំដែនស្ថិតក្នុងភាពផុយស្រួយដោយយោធាថៃមិនគោរពបទឈប់បាញ់ពេញលេញនិងបញ្ជាទិញយន្តហោះដឹកជញ្ជូនយោធាពីគ្រឿងបន្ថែមប្រិមត្តទូរទស្សនិកជន កងទ័ពអាកាសភូមិន្ទថៃបានបញ្ជាទិញយន្តហោះដឹកជញ្ជូនយោធាយុទ្ធសាស្ត្រប្រភេទ Airbus C295 ចំនួន 2 គ្រឿងបន្ថែមទៀតដើម្បីពង្រឹងវិស័យការពារជាតិនិងសមត្ថភាពដឹកជញ្ជូនតាមផ្លូវអាកាសរបស់កងទ័ពស្របពេលដែលយោធាថៃនៅតាមបន្ទាត់ព្រំដែនជាមួយកម្ពុជាបង្កហេតុជារឿយៗការបញ្ជាទិញយន្តហោះដឹកជញ្ជូនយោធាត្រូវបានប្រកាសឡើងកាលពីថ្ងៃច័ន្ទទី 25 ខែឧសភាដែលយន្តហោះទាំងពីរគ្រឿងនេះនឹងត្រូវដាក់ឲ្យឈរជើងនិងដំណើរការដោយកងពលតូចហោះហើរលេខ 46 នៅឯមូលដ្ឋានទ័ពអាកាសពិษណុលោកបច្ចុប្បន្នប្រទេសថៃមានយន្តហោះប្រភេទ C295 ចំនួន 3 គ្រឿងរួចជាស្រេចទៅហើយដែលកំពុងបម្រើការក្នុងជួរកងទ័ពជើងគោកភូមិន្ទថៃ อย่างนี้เขาใส่ร้ายป้ายสีเราเลยนะบอกว่าเรายั่วยุบ่อยครั้งแล้วก็ไปซื้อเครื่องบินนี่เพื่อที่จะมาเติมกำลังแล้วก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้เอาตรงๆนะผมว่าเขาติดตามข่าวสารบ้านเมืองเราเนี่ยมากกว่าที่เรารู้แล้วประเทศเราอีกนะฮะผมยังไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้เรามีการสั่งซื้อ Airbus C295 เขารู้มากกว่าเราอีกเขายิ่งกว่าป้าข้างบ้านเราอีกนะฮะที่บอกว่าตามเรื่องนั่นรู้ไหมฮะเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของเราเนี่ยเขาหนักมากเลยนะเขาติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะแต่เอาความเป็นจริงไหมสื่อท่านนี้ครับผมไม่รู้ชื่อท่านคืออะไรนะครับเอาความเป็นจริงไหมไอ้เครื่องบิน Airbus C295 นี่นะครับหลังจากที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์ทั้งสองท่านไทยสั่งซื้อเข้ามาจริงครับแต่มันเป็นเพียงเครื่องบินลำเลียงทหารครับนี่ฮะดูหน้าตามันนะครับมันเป็นเครื่องบินลำเลียงทหารที่ผลิตจากประเทศสเปนฮะหน้าที่หลักของมันนะครับคือการขนส่งลำเลียงกำลังพลครับเสบียงอาหารครับหรือยุทโธปกรณ์ไม่ได้มีอาวุธสำหรับใช้ในการรบในการโจมตีหรือยิงใครได้เลยนะครับเพราะมันคือเครื่องบินลำเลียงครับนี่คือข้อเท็จจริงครับแต่เขามาปั่นนี่เขารู้เขาติดตามข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองเราลึกได้ขนาดนี้เหรออาจารย์ทรงมันน่ากลัวการซื้อพวกนี้มันเป็นเรื่องเปิดเผยอยู่แล้วแต่คนไทยเองยังไม่ค่อยรู้เลยเขาถ้าเรายังไม่แถลงแต่เขาติดตาม นะครับก็คือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะขุดได้แต่ว่าไม่ต้องกังวลฮะเขาพูดเป็นภาษาคาแมร์เราฟังไม่รู้เรื่องเปล่าเขาก็เป้าหมายเขาก็คือคนคาแมร์เท่านั้นเพื่อที่จะได้รับกระจายข่าวอันนี้แล้วก็ไม่ต้องเพื่อที่จะบอกว่าเราเนี่ยไม่ประสงค์ดีต่อเขานะครับมันแรงกว่านั้นอีกคุณชินมันมีทุกวันนี้นะเข้าแถวหน้าเสาธงทุกเช้าหลังจากร้องเพลงชาติเสร็จร้องเพลงมาสตระกูลฮุนเสร็จต้องมีการกล่าวคำปฏิญาณใช่แล้วก็นักเรียนที่เป็นหัวหน้าที่หน้าเสาธงเนี่ยก็จะพูดเลยแปลเป็นไทยว่าพวกเรารักประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนี้เราจะไม่ใช้สินค้าไทยเข้าทางเราสิใช่ไหมคนเนี่ยก็เย้ภาพนี้ขุดมาดูได้อยู่ใน Facebook พูดถึงเราจะไม่ใช้สินค้าไทยอาจารย์
ด้วยความเคารพนักเศรษฐศาสตร์ต้องติดตามอยู่แล้วแหละไอ้ตัวเลขสินค้าไทยไปบ้านเขาโอเคที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดไปแล้วนะครับก็100,000 กว่าล้านบาทต่อปีถูกต้องไหมครับถ้าเขาไม่ใช้สินค้าไทยเขาใช้สินค้าอะไรอาจารย์พอมีข้อมูลไหม ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยพึ่งพิงประเทศไทยมากที่สุด นั่น เอาแค่ประเด็นน้ำมันเนี่ยคือเขานำเข้าจากหลายประเทศ ครับ แต่ว่าก่อนที่จะมีการสู้รบกันระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยจากประเทศไทยเนี่ยก็มากที่สุดอยู่แล้ว ครับ ประเทศที่สองรองตามมาเนี่ยก็ห่างกันกับประเทศไทยค่อนข้างมากนะคะแต่คราวนี้อยากจะเสริมเพิ่มเติมจากที่ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดมาเมื่อกี้นี้ประเด็น joint statement แล้วก็ประเด็นที่เขาประเทศไทยซื้อเครื่องบินโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะว่าเขาจะบอกว่าเราซื้อเครื่องบินอะไรเพราะจริงๆเราจะซื้อเครื่องบินอะไรมันก็เรื่องของประเทศเรา ถูกครับมันตังเราอ่ะ คือเราซื้อมันเป็นเรื่องของเราไม่ใช่ภรรยาของประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้น ย้ำตรงนี้นะไม่ใช่ไม่ได้ภรรยา เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราไม่ต้องไปขอคำอนุญาตขอคำอนุมัติจากประเทศกัมพู แต่ ชา เขาปั่นเขาไปปั่นบ้านเขา ก็มันก็เรื่องของเขานะคะคนกัมพูชาจะเชื่อง่าย หรือจะยังไงก็แล้วแต่เขานะคือแต่ว่าตรงนี้ที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่า joint statement เนี่ยหลังจากวันที่27 ธันวาคมใช่ไหมคะมันมีหลายประเด็นแรกก็คือหยุดยิงแล้วใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น ครับ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือตอนนี้มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ตอนนี้มันเริ่มมีกองกำลังกัมพูชารุกคืบเข้ามาในแผ่นดินไทยหรือไม่ อันนี้คือเป็นประเด็นที่รัฐบาล แล้วก็กองทัพจะต้องไปตรวจสอบนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนเนี่ยกังวล และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าของเราเนี่ยปฏิบัติตามดีมาก ก็คือเขาบอกว่าให้ถอนกำลัง ถอนอาวุธยุทโธปกรณ์จากชายแดนของเราเนี่ยก็ถอนกำลังก็ยังมีบางส่วนแล้วก็ถือว่ายังถอนออกไปตาม joint statement แต่ประเทศกัมพูชาเนี่ยไม่เคยปฏิบัติตามเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่รัฐบาลจะต้องเอาไปใส่ใจแล้วก็ตระหนักว่าเราพยายามทำตามสัญญาทุกอย่างที่ให้ไว้กับเขาแต่เขาไม่ทำตามแบบนี้เราก็หมายความว่าคือเราสุภาพบุรุษแต่เขาศีลไม่เสมอกับเรา แล้วประเทศไทยของเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสามีภรรยาศีลไม่เสมอกันเขาก็เลิกกัน แล้วประเทศไทยยังอยากจะไปคบกันอยากจะไปเปิดด่านต่อกันหรือไม่ เพราะว่าอันนี้คือถ้าอิงจากที่ท่านรมวกลาโหมเคยพูดไว้แต่ท่านอาจจะเปลี่ยนใจเราก็ได้นะคะที่ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติตาม joint statement ปุ๊บ ก็อาจจะมีโอกาส ก็จะเปิดด่านลำดับต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ประเด็นก็คือเราควรที่จะอยู่ใครอยู่มันเป็นสามีภรรยาก็เลิกกันไป ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีกชาติหน้าก็ไม่ต้องเจอกัน สินค้าไทยถ้าแบนต้องแบนจริงนะ ใช่ แต่แบนจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ใช่ เขาแบนมาหลายเดือนแล้วนะอาจารย์ แต่ว่ารูปก็ยังเห็นชัดเจนว่ามีมาม่า ก็นั่นน่ะ ข สิ องประเทศไทย ไปดูคลิปกันหน่อยไหมที่เขาแบนสินค้าไทยเอาดูหน่อยล่าสุดฮะ ផលិតផលសៀមឥឡូវនេះខ្មែរគាត់លេងគ្រប់ត្រលេងប្រើប្រាស់បងប្អូនជួនយកមកនេះបងប្អូនខ្មែរយើងក៏មានអាជីពផងលុយអញតើកុំហ៊ានមកជីអុយអញអាចោសៀមអញមានលុយច្រើនខ្មែរអ្នកមានណាស់អញទិញទំនិញសៀមយកមកកំពេចវាចោលហើយបងអញនឹងគ្រប់ត្រដែរឬទេបងប្អូនបាទរបស់គាត់យើងប្រឆាំងនឹងផ្លាត់ត្រ100%តែបងប្អូនបាទព្រោះថារបស់នេះគឺជារបស់ពួកចៅសៀម คาราบาวแดง เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าคุณสต็อกสินค้าเราเยอะมากนะถ้าสมมุติเกิดไม่มีการเติมอ่ะอันนี้พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจเนาะถ้าไม่มีการเติมเข้ามาเนี่ยสต็อกสินค้าคุณต้องมีเยอะมากนะเพราะว่าคุณประกาศแบนตั้งแต่ปีที่แล้วไหมอะไรประมาณนั้นนะอาจารย์ คือ ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่มาในครึ่งปีเกินครึ่งปีแล้วนะ สินค้าที่ขายดีมากคือพวกเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ฮะ ที่ซื้อจากไทยไปเป็นกุลุตเลย อ่าฮะ นะครับโดยเฉพาะไอ้ที่มันดื่มแล้วมันสู้ซ่านะทำงานหนักได้อะไรพวกนี้นะครับเพราะมันมีคาเฟอีนมีสารอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นอยู่ในระดับท็อปไฟเลยของ ครับ สินค้าที่ซื้อจากไทย แสดงว่าสต็อกของเยอะ ก็ ผ่าน เยอะ มา 5-6 เดือนแล้วแบนยังไงให้ยังมีของอยู่ ใช่ใช่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อย่าลืมนะฮะว่าตั้งแต่แรงงานกลับไปบ้านโดยถูกบีบบังคับเนี่ย ฮะ มันไม่มีเงินไปเติม อ๋อ คุณทินเท่าที่ทราบนะโดยเฉลี่ยเนี่ยในห่วงที่แรงงานกัมพูชาอยู่ในไทยโดยปกติเนี่ย ฮะ เขาส่งเงินไปเลี้ยงครอบครัวที่อยู่กัมพูชาที่ส่งเป็นเงินบาทเนี่ยนะครับ อืม ไม่เคยต่ำกว่า 58,000 ล้านบาทไอ้ตรงนี้แหละที่มันมาบรรเทาสภาวะการขาดดุล อืม ที่สั่งซื้อสินค้าจากเรา อืม นะครับเพราะว่ามีเงินของแรงงานส่งไปให้ครอบครัว แล้วก็ซื้อใช้จ่ายในครัวเรือน อืม แต่ทีนี้พอมันถูกบังคับให้กลับเพราะฮุนเซนจะไปถอนสัญชาติเขาเวนคืนบ้านที่ดินพวกเนี้ย960,000 กว่าคน ที่กลับในรัฐนั้น อืม
อันนี้ยังไม่รวมล็อตที่ 2 ที่เพิ่งจะสิ้นสุดสัญญาจ้างเดือนกุมภาที่ผ่านมา ครับ รวมๆแล้วเนี่ยมันประมาณ1.7 ล้านถ้าเอาสองจำนวนนี้บวกกัน นั่นหมายความว่าเงินมันหายไปเป็นกุลุตเลย ถ้าคุณทินจำได้มันมีครั้งหนึ่งฮุนเซนออกมารณรงค์บอกว่าอย่าใช้เงินบาท ใช่ ต้องใช้เงินเรียว ใช่ครับ ใครมีบาทเอามาแลกเรียว เพราะฮุนเซนก็อยากได้เงินบาท ฉลาดเนาะ นั่นแหละ ต้องตามผู้นำท่านให้ทันนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชา นั่นแหละครับก็คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดมาว่าครับ แบรนด์ยังไงให้ยังมีของอยู่วะ คือที่บ้านฮุนเซนมันคงเอาไว้เป็นกุลุตแล้วแหละนะครับอย่าง เพราะสินค้าหลักๆของเขามันก็มาจาก ใช่ ไทยถูกต้องไหมฮะ ผลิตแล้วส่งเข้าไป พูดได้ไหมเบียร์ ฮะ เบียร์อันดับหนึ่งของกัมพูชาเขาเรียกว่าอังกอร์เบียร์นะครับ เวลาเขาพูดถึงสลาเบียขยม ก็คือเบียร์ของ My Country My Beer My Country จำได้ไหม My Beer ก็คือเขาก็จะบอกว่าเจียดขยมสลาเบียขยม เจี๊ยขยมสลา เจียด เบียร์ เจี๊ยด ขยม เจียดขยมก็คือชาติของฉัน My Country My Beer อังกอร์นะมันก็จะสโลแกนของอะไรล่ะเบียร์สิงห์ฮุนเซนก็ก๊อปอันนี้ไปแล้วทุกวันนี้ฮุนเซนก็ยังดวดเบียร์สิงห์อยู่ นั่นแหละคือโลกที่เป็นจริง ก็คือว่าเวลาการปลูกและดมเนี่ยมันคืออีกมิติหนึ่งนะครับ แต่เวลาเขาเรียกอะไรล่ะโลกทัศน์กับชีวทัศน์ไม่ไปด้วยกัน นะครับ อาจารย์นิดหนึ่งนะ ผมจริงๆเขาไม่อยากจะให้ค่าคนนี้มากเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมไม่พอใจว่ามาหยามอาจารย์อะด้วยความเคารพมันมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชานะครับเขาเหน็บแนมแขกรับเชิญอันดับต้นๆของผมนะฮะ ตอนนี้อาจารย์ชิตวันก็จะอยู่ในลิสต์นั้นด้วยนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยอย่างนี้ฮะขอเอามาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันอินฟูกัมพูชาคนนี้ด่านักวิชาการคนหนึ่งเขาเรียกเลยนะฮะว่านักวิชาเกินไปกล่าวหาทหารกัมพูชาก่อกวนไร้วินัยทั้งที่ความจริงแล้วทหารไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายยั่วยุ แล้วก็แถมท้าสาบานด้วยนะครับ ไปฟังบางช่วงบางตอนนี่เราเบอร์หน้าเขายังเบอร์แล้วโอเคฟังครับ มึงเป็นอาจารย์ได้ยังไงวะไอ้ทรงฤทธิ์เนี่ยไอ้นี่มันชอบนั่งโม้แบบโอ้โหวิชาเกินจริงๆมึงแต่กูก็ชื่นชมนะกับความตอแหลของคนไทยนะมึงกวนตีนทุกวัน และมึงมาหาว่ากัมพูชาเนี่ยไปก่อกวนมึงทหารพวกกูเนี่ยไร้วินัยแม่ทางที่ปืนเนี่ยฝั่งมึงอะยิงมาตลอดนะมึงสาบานกันไหมว่าฝั่งกูเนี่ยเป็นคนยิงว่าฝั่งกูเนี่ยเป็นคนยิงจริงๆไม่ใช่ฝั่งมึงไอ้ทรงฤทธิ์นะมึงสาบานไหมมันไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบจะต้องทำอย่างนั้นแต่ถ้าแบบพวกกูจะรบจริงๆก็คือกูจะรบแล้วแต่พวกกูไม่ต้องการจะรบตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่รอบ1ถึงรอบ2พวกมึงต่างหากนะที่พยายามที่จะรบแล้วก็พยายามที่จะรุกรานดินแดนของประเทศกูเนี่ยมึงมายึดครองดินแดนของประเทศกูเนี่ยพวกกูก็เจ็บปวดพออยู่แล้วมึงยังมาใส่ร้ายพวกกูอีกมึงผมไม่รู้เขาหมายถึงใครนะอาจารย์ ใช่ ผมไม่รู้จริงๆแล้วเขาหมายถึงใครนะ ฟังไม่รู้เรื่อง แต่อาจารย์ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกไง เราต้องเชิญเขามาสาบานที่รายการนะ เขากล้ามาเปล่า ก็บักบอยมาอยู่แล้วแหละ เขากล้ามานะ ไม่รู้จะถามมัน เราไม่เอ่ยชื่อเขาอย่าไปให้ค่าเขา ก็ไม่เป็นไรฮะเรื่องปกติเขาก็ต้องทำตามใบสั่งนะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่พูดประเด็นนี้มา อาจารย์ทรงฤทธิ์ไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนเดียวที่โดนเขาพาดพิงถึง ด้วยความเคารพเพราะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ชิตวันก็กระซิบผมเหมือนกับหมอว่าก็โดนเหมือนกัน อ๋อคือไม่เคยได้ฟัง แต่ว่ามีคนมาบอก แล้วก็ไม่เคยไปสนใจ แต่ผมขออนุญาตที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดแล้วผมเห็นภาพเลย ครับ ทำตามใบสั่ง ทำตามใบสั่งครับ ผมเห็นใจคนนี้ครับถ้าคุณไม่ทำตามใบสั่งผมว่าเขาอยู่ที่นั่นไม่ได้แน่นอน ใช่ เขาเลยต้องทำทั้งที่ใจของคุณรู้อยู่แก่ใจ ผมเชื่อคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละครับว่าสิ่งที่คุณพูดออกมามันคือตอแหลแล้วมันคือเฟกทั้งหมด แต่คุณก็ต้องพูด ผมเห็นใจคุณมากเช่นเดียวกันกับฝรั่งอินฟูฝรั่งอ่ะที่เขาต่อกรกับผมอ่ะผมก็เห็นใจเขาเพราะถ้าเขาไม่พูดเข้าฟังฝั่งนั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาตายแน่นอนถูกไหมอาจารย์ บางคนมีภรรยาเป็นคนเขมร
นั่นไง นะไอ้คนที่เอาธงชาติไทยไปเผานั่นแหละเมียเป็นคนเขมรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่าไปให้ค่าก็คือเขาทำตามใบสั่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคนไทยไม่ควรติดตามคนนี้เพราะเขาอาศัยยอดวิวจากเราเขาถึงอยู่ได้ใช่ไหมก็คือยิ่งยอดวิวเยอะเขาก็ได้เงินตอบแทนมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราคว่ำบาตรเลยเนี่ยนะฮะก็ต้องดูว่าคุณเซนจะเลี้ยงต่อไหมนะครับเพราะว่าเอาไปจ่ายทหารมันก็เยอะแล้วนะครับสแกมเมอร์ถูกปราบก็หายไปเยอะแล้วคาสิโนก็เปิดไม่ได้ที่ชายแดนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ตอบโต้ได้ดีที่สุดนะอย่าไปฟังมันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโลโก้บนหัวมันคืออะไรนั่นแหละคุณไม่มีอิสระทางความคิด นั่นแหละผมไม่เหมือนผมกับอาจารย์ชิตวันใช่ นะครับผมถึงเห็นใจเขานะคือไม่ได้โกรธไม่ได้คือเห็นใจเขาว่าเขามีทางเลือกอะไรบ้างล่ะครับคุณผู้ชมเขาไม่มีทางเลือกไม่มีครับเขาต้องไปทางนี้ทางเดียวทั้งที่ในใจเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่ความจริงสิ่งที่เขาพูดมันอึดอัดนะอย่างเงี้ยแล้วก็น้องมะเหมี่ยวเป็นคนตัดคลิปนี้นะคนฟังเสียงนี่นะแล้วก็เป็นคนมอนิเตอร์ตัดคลิปเขาทีมงานของผมเก่งมากเขาสังเกตมอนิเตอร์การพูดของคนนี้อินฟูคนนี้เหมือนตาเหลือบไปอ่านสคริปต์หมายถึงว่าเหมือนเขาจดอะไรไว้แล้วก็พยายามที่จะแบบพูดแน่นอนนะเขาไม่ใช่ภาษาธรรมชาติของเขานะครับแล้วก็ถ้าจะเทียบนะคนนี้พูดชัดที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับยิ่งถ้าเป็นคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยคือภาษาคแมร์นะเวลาเขาพูดมันคือโมโนโทนมันไม่มีเอกโทตีจัตวาเหมือนเรานะฮะกินข้าวหรือยัง ประมาณนี้นะฮะก็นั่นแหละอย่าไปวิวฮะไปวิวก็คือเหมือนเราส่งเสริมเขานะครับโอเคคุณผู้ชม อาจารย์เราไปดูอะไรที่สะท้อนความเป็นจริงขึ้นมาหน่อยดีกว่าเมื่อสักครู่นี้เราวิแล้วมันคือเฟกนะครับแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดมาขอบคุณมากนะครับต่อไปนี้เราจะไม่ให้หยุดเราจะไม่ให้ค่าแล้วเราก็จะไม่เปิดไม่อะไรยกเว้นถ้ามันพูดอะไรที่มันเฟกนิวที่มันสร้างผลกระทบเสียหายให้กับเราจะตอบโต้นะครับแต่พอเขาพูดถึงอาจารย์ผมพูดตรงๆเขาพูดถึงอาจารย์ผมไม่ได้ยอมไม่ได้ก็เลยต้องเปิดมาแล้วก็แสดงความเห็นใจถึงเขาว่าเขาถูกมัดมือชกว่าให้ต้องพูดแบบนี้อึดอัดฮะผมเชื่อคุณอึดอัดมากผมเห็นใจคุณนะอย่างน้อยถ้าสมมุติคุณอยากจะแบบออกมาจากที่นู่นแล้วกลับตัวกลับใจอยากจะพูดความจริงว่าคุณถูกบังคับยังไงคุณถูกเขียนสคริปต์ยังไงลองติดต่อเข้ามาในรายการถกไม่เถียงได้นะฮะคุยกับแอดมินเราได้เราเปิดรับทั้งหมดเลยจริงถ้าคนไหนคุณอยากจะแบบปลดแอกนึกออกป่ะไม่ไหวแล้วคุณอยู่ประเทศนี้ไม่ได้แล้วต้องการพูดความจริงว่าคุณโดนวางเกมยังไงจำน้องตรีสุบรรทาได้ไหมน้องตรีสุบรรทาสวยๆเดิมน้องคนนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลที่อยู่ฝ่ายสมรังสีแต่พอสมรังสีถูกยุบพรรคไอ้ฮุนมานีลูกของฮุนเซนก็ไปดึงคนนี้มาเป็นลูกน้องแต่เขาจำใจไงเพราะถ้าเขาไม่ทำเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่มีประเทศที่3ให้เขาต้องหนีนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ปั้นขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นแม่เหล็กที่จะดึงคนรุ่นใหม่มาเข้ากลุ่มเยาวชนแห่งชาติแต่มีอยู่วันหนึ่งน้องตรีสุวรรณาเนี่ยเธอก็พูดออกด้วยความหวังดีนะบอกว่าหลังจากสู้รบครั้งแรกเธอก็ให้ความเห็นเพราะว่าไอ้ภาพที่ออกมาโชว์คือแม่ทัพใหญ่ของ BHQ ไอ้ฮิงบุญเฮียงเคยเห็นหุ่นเขาไหมล่ะเขาก็บอกว่าหุ่นอ้วนๆลงพุงขาเรียบๆเดินแตะนี่แหละเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าทหารเราเป็นแบบเนี้ยมันจะไปสู้รบที่ชายแดนได้อย่างไรประโยคนั้นประโยคเดียวใช่เรียบร้อยหายไปเลยครับโอเค เพราะฉะนั้นเรามาฟังอะไรที่เป็นกลางๆเป็นแบบสะท้อนความเป็นจริงหน่อยแม่อาจารย์ชิตวันไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับฟังครับ I'm now in Cambodia and I've checked into my hostel and I've just come to like explore the streets but I'm feeling very tired and like scared to be honest because I'm in a new place. So I'm just trying to like find some dinner and then I'm going to bed. First impressions of Phnom Penh. It's got like a smell. It kind of smells like poo. But the people seem nice, smiley.
Yeah. I've got some water, to be honest. Like, I just want to cry. I don't even know why. I'm just so emotional. Feeling so emotional. I want to go home. I'm now in คุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะเป็นหญิงสาวชาวอังกฤษชื่อว่าคุณลูนะครับโพสต์คลิปลงใน TikTok ก็เป็นทริปที่เธอมาท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเธอก็ไปทั้งเมืองไทยทั้งเวียดนาม และพอเธอเดินทางไปถึงกัมพูชาตรงนี้แหละครับไปที่เมืองพนมเปญเกาะรงเสียมเรียบแล้วก็พัตตาบองนะฮะเธอก็เล่าว่าตอนที่อยู่ประเทศไทยไม่ว่าจะไปที่ไหนในกรุงเทพนะหรือแม้แต่ภูเก็ตนะเธอรู้สึกสนุกสนานแฮปปี้มากแต่พอเดินทางไปที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเธอรู้สึกสับสนวุ่นวายใจนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เธอพูดเองนะฮะอันนี้ไม่ได้เติมแต่งแต้มสีแต่เธอบอกว่า smell something ก็คือเหม็นอะไรบางอย่างนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเสียงของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปของแท้ไม่ได้เติมแต่งแต้มสีแห่งเสรีใดทั้งสิ้นแต่มันคือสิ่งที่สะท้อนออกมาอาจารย์อันนี้ของจริงรีวิวมาจากของจริงอันนี้ของจริงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจากการจัดอันดับขององค์กรระหว่างประเทศเนี่ยประเทศกัมพูชามันเป็นประเทศสีดำนะถ้าเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันน่ะซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นรากเหง้าของการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นประเทศกัมพูชาเนี่ยอยู่ลำดับที่ประมาณ163จริงๆประเทศไทยก็ไม่ได้ดีนะคะไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่116สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันต่ำที่สุดอันดับที่3ของโลกไทย116แต่กัมพูชา163ก็คือเป็นประเทศสีดำคราวนี้แต่คนที่มันไม่โอเคอ่ะคนเทาๆคนดำๆก็จะไปรวมกันที่ประเทศกัมพูชาก็คือสิ่งเสมอกันก็จะไปอยู่ด้วยกันในประเทศกัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นแหล่งรวมของสิ่งอโคจรสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งแหล่เพราะฉะนั้นที่ผู้หญิงคนนี้ได้พูดออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องถูกต้องก็คือพอคนเทาๆดำๆมาอยู่มันก็ไม่สนใจเคารพกฎระเบียบของบ้านเมืองไม่สนใจว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นประเทศนี้จะเป็นประเทศที่อย่างเพื่อนอาจารย์ที่เป็นอยู่ต่างประเทศเนี่ยเคยชวนเขามาว่ามาเมืองไทยแล้วไปต่อไม่จะพาไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ในลาวกัมพูชาอะไรประมาณนี้เขาบอกกัมพูชาเขาขอไม่ไปเพราะอะไรเขาบอกว่าคือไปแล้วเขากลัวว่ามันจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นที่ผู้หญิงคนนี้พูดมาก็สะท้อนทุกอย่างเกี่ยวกับระบอบฮุนเซนนั่นเองเศรษฐกิจของเขาพึ่งหวังอะไรอ่ะเขาพึ่งอะไรฮะอาจารย์โดยหลักๆแล้วของหลักๆก็คือทัวริซึมของเขาก็เรื่องคาสิโนนะคะเท่านั้นมันคาสิโนเดียวเหรอคือมันก็มีอย่างอื่นเช่นถ้าเกิดคนนำเข้าของเรามันก็จะมีหลายอย่างแต่ประเด็นเศรษฐกิจที่ของเขามันดีขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเรื่องคาสิโนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะมากกว่าคาสิโนก็คือเรื่องสแกมเมอร์สแกมโบเดียนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเงินหลักของเขาเลยคือเงินมืดเงินเทาเงินดำแต่ว่าพอเราปิดด่านไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องสแกมเมอร์ของเขาก็น้อยลงก็ยังไม่จบก็น้อยลงเรื่องรายได้จากคาสิโนเขาก็น้อยลงเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์สมฤทธิ์เคยไปที่เขาไปไหมฮะทั้งพนมเปญเกาะรงเสียมเรียบพัตตาบองเคยฮะแล้วมันเป็นอย่างที่ผู้หญิงเขาพูดไหมเขาบอก it smell like พูดตรงๆเขาบอกว่า smell like pool pool ก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมคือพนมเปญมันเป็นเมืองทุกวันนี้นะทุกวันนี้มันเป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงในขณะที่คนจนที่อยู่ชานเมืองหรืออยู่จังหวัดต่างจังหวัดที่มาทำงานนะครับบางคนก็ถีบ3 ล้อบางคนก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรพวกนี้คนเหล่านี้ไม่มีบ้านอยู่เขาก็จะกางร่มกางเต็นท์นอนอยู่ริมทางอย่างนั้นเลยฮะใช่ครับเวลาเขาปวดหนักปวดเบาก็จะเอาอยู่ริมถนนนะนั่นคือที่มาที่เขาพูดนะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วคุณทินสมัยผมไปทำข่าวเลือกตั้งตั้งแต่เขาลงนามสนธิสัญญาสันติภาพที่ปารีส23 ตุลา 1991ผมก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นแหละนะครับแต่พนมเปญเนี่ยตึกสูงที่สุดในห่วงเวลานั้นเขาเรียกว่าโรงแรมสีขาวนะฮะก็คือซอโฮเทลซอแปลว่าสีขาวไวท์โฮเทลเนี่ยนะฮะ7 ชั้นทุกวันนี้ยังอยู่นะนั่นแหละคืออาคารที่สูงที่สุดตอนนั้นแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคนที่ไม่มีบ้านอยู่มาถีบ3 ล้อเขาเรียกว่าซีโครนะซีโครในภาษาฝรั่งมันก็คือ3 ล้อแต่ซีโครของกัมพูชาเนี่ยคนนั่งอยู่ด้านหน้านะคนถีบอยู่ข้างหลังนะครับคนพวกนี้ก็จะนอนริมทางแล้วเวลาเขาปล่อยทุกข์ปล่อยอะไรก็จะอยู่ตรงนั้นก็เอาอย่างนี้กลัวกินข้าวกันไม่ได้เอาเป็นว่าพอมันนานวันเข้ามันก็แห้งใช่ไหมโอเคตกโอเคเพื่อที่จะบอกจิตภาพนะเรามีทั้งอย่างที่ผมขออนุญาตแต่มันมีต้องคุยคุณผู้ชมเพราะว่าบอมเซนโหดแต่ทำไมให้ฐานเฉยหลังจากที่ถูกสั่งจำคุก20 ปีปุ๊บนี่มันทำไมต้องการหรืออะไร
เดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งสองท่านขออนุญาตนะครับคุณดีๆให้กับท่านครับ ขอบคุณค่ะ อมซิงค์พลัสผลิตบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามีสารประโยชน์จากวิตามินหลักเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นนาวเม็ดอมซิงค์พลัสบลูเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบนสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีสารทำหน้าที่ของระบบกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอเสริมภูมิคุ้มกันนะครับจากเกรเตอร์ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วไปบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับมากครับไมบาซินที่อยู่ไม่เถียงนะครับชมฟังอาจารย์ทั้งสองท่านวิเคราะห์มาถึงตอนนี้แล้วนะฮะอย่าลืมถ้ายังหน่อยได้ไหมคุณคิดว่าจะมีการรบกับไม่นะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมต่อกันที่ยาดมสมุนไพรก้อนทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตมอบให้นะครับแต่ขอแนะนำอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับในเขาจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ไทยนี่คือยาในเขากุยจากอ้วยอันวิซึ่งอันเฉียนขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะข้างถกไม่เถียงนะครับมากๆเลยนะครับและยาดมนี้ของดีทรงฤทธิ์พูดเสน่ห์นะฮะอันนี้สามารถช่วยได้นะครับส่วนใครที่สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่อันนี้ยาธาตุน้ำขาว9 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดสารลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับขออนุญาตอาจารย์ทั้ง2 ท่านเลยนะครับของดีฮะมาตรฐานสากลแน่นอนยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆรถหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบรถหนึ่งให้อาจารย์ทั้ง2 ท่านฮะสามารถที่จะไปประกอบการทำอาหารอาชีพได้เลยใช่ไหมอันนี้ไว้ทานที่บ้านนะผมปางตัวนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรไหมฮะโอ้อันนี้โครงการดีๆคุณผู้ชมขอบอกเลยนะฮะรีบสมัครกันเข้ามาขึ้น QR Code ได้ไหมฮะคุณผู้ชมขึ้นมาตอนนี้ผมบอกแล้วนี่คือโครงการดีๆครับมาฝากผู้ประกอบการ SME วันนี้วันที่ 27 แล้วนะครับคือวันสุดท้ายของการสมัครเข้ามานะครับสแกน QR Code เข้ามาสมัครโครงการไทยช่วยไทยช่วยผู้ประกอบการนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือโครงการดีๆจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ครับเปิดโอกาสให้กับร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบซึ่งเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลของคนไทยแท้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดฮะ SME ไทยถ้าคุณมีสินค้าดีนะฮะของโดนสินค้าเด็ดสมัครเข้ามาครับอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้ามาร่วมโครงการได้แล้ววันนี้คือวันสุดท้ายครับวันที่ 27 พฤษภาคมยังมีเวลาอยู่นะครับสแกน QR Code ตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายครับหรือสมัครเข้ามาที่เว็บไซต์ไทยช่วยไทย .net นะครับรีบสมัครด่วนนะฮะสิทธิประโยชน์มูลค่ารวมกว่า 30,000 บาทเลยนะฮะมีคูปองสนับสนุนสูงสุด 25,000 บาทคูปองส่วนลดค่าจัดส่งอีก 5,000 บาทนะครับที่สำคัญเขามีโปรโมทผ่าน Live Commerce ร่วมกับ KOL ด้วยนะครับตลอดทั้งโครงการเลยนะฮะและอันนี้เด็ดมากๆ GP 0% ครับตลอดโครงการ 0% ครับคุณเชื่อไหมครับว่า GP เนี่ยแพลตฟอร์มของต่างชาติที่อยู่ในไทยผมวันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักธุรกิจอยู่ท่านหนึ่งเจ้าของผลิตภัณฑ์ผมถามว่าพี่ครับพี่ขายทางอีคอมเมิร์ซของต่างชาติ GP พี่โดนเท่าไหร่ผมตกใจได้ยิน 31% งงผมงงฮะเขาบอกมันอยู่ที่หมวดหมู่ของสินค้าด้วยเผอิญสินค้าของเขาโดน 31% เขาบอกทินพี่แทบไม่เหลืออะไรเลยไม่รู้จะทำไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้เป็นโครงการดีๆเพราะฉะนั้น SME ไทยเพิ่มรายได้นะครับไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยสมัครเข้ามาครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเราครับอาจารย์ครับเราต้องช่วยกัน ขอบคุณมากๆครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและ Thailand Postmart หลายคนบอกว่าแหมก่อนหน้านี้ก็ตำหนิรัฐบาลเนาะหลายๆเรื่องนะพออันนี้จะมาอวยอันไหนดีเราอวยอันไหนดีเราสนับสนุนอันนี้เราแยกแยะได้อันไหนที่ไม่ดีก็ต้องโดนตำหนินะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองนะคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญผู้นำฝ่ายค้านได้รับการอภัยโทษฮะเอาง่ายๆประเด็นสั้นๆคุณเข็มโสกาจริงๆชื่อจริงเขาชื่ออะไรกึมสุขานั่นคือชื่อออกสำเนียง
กัมพูชานะคุณผู้ชมครับนี่เป็นข่าวโด่งดังในประเทศกัมพูชาและเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตานะครับหลังจากที่คุณเข็มโสกาเป็นอดีตผู้นำพรรคกู้ชาติกัมพูชาและอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาได้รับการอภัยโทษหลังถูกตัดสินลงโทษจำคุก 27 ปี ในข้อหากบฏนะครับแต่ถึงแม้จะได้รับการอภัยโทษแล้วเขาถูกห้ามให้มีส่วนร่วมทางการเมืองหรือเดินทางออกนอกประเทศกัมพูชานะครับซึ่งฮุนมาเนตท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาโพสต์แถลงการอภัยโทษลงบน Facebook เขียนถึงเรื่องนี้ว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติก่อนที่ผมจะให้อาจารย์ทรงฤทธิ์วิเคราะห์ประเด็นนี้เพราะอาจารย์ติดตามเรื่องกัมพูชาหนักหนาสาหัสอยู่แล้วอาจารย์ชิตวันในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เอางี้ดีกว่าผมว่ามันต้องมีนัยยะบางอย่างเกี่ยวกับการปล่อยตัวคนนี้ในมุมของอาจารย์มองไงครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าคุณเซนเนี่ยเขาเป็นคนที่หักหลังทรยศทุกคนอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะสหรัฐประชาชนจีนนะคะเคยโดนฮุนเซนหักหลังมาตลอดที่ชัดเจนเมื่อไม่นานมานี้ก็คือว่าเมื่อตอนหยุดยิงรอบแรกใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยทางฮุนเซนเนี่ยพยายามที่จะวิ่งไปหาท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปหาประเทศจีนเพื่อขออาวุธมาเสริมในตอนที่รบกับประเทศไทยแต่ทางประเทศจีนไม่ให้เครื่องบินของฮุนเซนลงจอดก็เลยต้องต่อไปที่เกาหลีใต้และในนัยยะที่ออกมาก็คือมีการคุยกับประเทศสหรัฐอเมริกาและหลังจากนั้นเนี่ยพอรอบหนึ่งสิ้นสุดลงฮุนเซนก็บอกว่าเนี่ยขอให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้รางวัลโนเบลพีซไพรส์ก็เหมือนเป็นการเสมือนตบหน้าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพราะไม่พูดถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยทั้งที่สีจิ้นผิงเนี่ยอุ้มชูฮุนเซนมาโดยตลอดแล้วก็หลายกรณีฮุนเซนเนี่ยถ้านักปกครองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่คบไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮุนเซนจริงๆก็คือแทบไม่เหลือใครคือคนที่ยังคุยกับฮุนเซนก็คุยเพื่อผลประโยชน์บางอย่างเท่านั้นแต่เขาก็รู้ดีว่าฮุนเซนพร้อมหักหลังเขาได้เพราะฉะนั้นเขาก็พร้อมจัดการฮุนเซนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ฮุนเซนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาใครก็ได้ที่อาจจะอยู่คนละฝ่ายกับเราแต่เอามาให้ไปเป็นพวกของเราให้มากที่สุดอันนี้คือในมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าเขาต้องทำยังไงก็ได้เพื่อเพิ่มศักยภาพของเขาในการที่จะมาต่อกรกับฝ่ายอื่นๆนะคะน่าสนใจอาจารย์ทรงฤทธิ์มองไงครับประเด็นนี้เขาเอามาใช้ประโยชน์นะโอ้โหคนหนึ่งบอกว่าโกหกหลอกลวงไม่เคยจริงใจกับใครคนหนึ่งบอกใช้ประโยชน์โอ้ยคนนี้นี่มีทุกอย่างในตัวเขาเลยนะก็เพราะว่าคุณชินอย่าลืมว่าเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะฮะศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นคือ 27 ปีหลังจากนั้นมันก็จะมีคลิปออกมาโดยฝ่ายสมรังสีนะครับก็คือแม่ของกึมสุขาเนี่ยป่วยหนักอายุเฉียด100แล้วนะฮะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็คลิปนี้มันออกไปทั่วโลกโซเชียลเพื่อที่จะประจานฮุนเซนว่าทำไมเป็นซาตาน ขนาดนี้ในขณะที่ฮุนเซนบอกว่าตัวเองเป็นบิดาสันติภาพมันต้องมีมนุษยธรรมใช่ไหมพอภาพของแม่ของเข็มสุขานอนติดเตียงอยู่เนี่ยพะงาบอยู่เนี่ยแล้วไม่ยอมให้ลูกเขามาเยี่ยมแม่ภาพนี้มันออกไปมันก็ขัดแย้งกับสิ่งที่ฮุนเซนบอกว่าตัวเองเป็นบิดาสันติภาพใช่ไหมล่ะก็เมื่อรณรงค์เรื่องพวกนี้แล้วมันก็เลยต้องยอมอภัยโทษลายเซ็นฮุนเซนนะที่เราเห็นลายเซ็นนั้นนะครับแล้วก็ร่างเองโดยกษัตริย์สีหมุนีไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดเลยก็เอามาปิดภาพอันนี้ก็แค่นั้นเองแล้วก็ยังตัดสิทธิ์การเมืองเขาตลอดชีพไม่คืนพาสปอร์ตแล้วห้ามออกนอกประเทศเอามาใช้เขาในมุมหนึ่งใช้เขาในมุมการสร้างภาพให้ในมุมที่บอกว่ามีความเป็นมนุษยธรรมสูงทั้งที่มันเป็นผีป่าซาตานนะฮะคุณผู้ชมลองตัดสินเอาเอง กับสิ่งที่อาจารย์ทั้งสองท่านวิเคราะห์มาแล้วนำไปประมวลนะครับว่าท่านคิดอย่างไรกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาแล้วการปิดด่านของเราก็ยังยืนยันหลายคนก็ยังพูดแฟนคลับที่ดูรายการรวมถึงไม่ใช่แฟนคลับที่แวะเวียนเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาก็พูดอย่างเดียวเลยว่าให้ปิดถาวรปิดยาวๆไปเลยนะครับนั่นคือกล่องดวงใจของกัมพูชาเรื่องของด่านนะครับซึ่งมันไปพันกับเรื่องอื่นพันกับเรื่องเศรษฐกิจมันพันทุกอย่างไปหมดเรื่องการเมืองภายในของเขาด้วยเขาต้องสร้างคะแนนนิยมซึ่งจะเลือกตั้งปีหน้าใช่ไหมอาจารย์เป็นที่6 มิถุนายนเลือกตั้งท้องถิ่นปีนี้ปีหน้า6 มิถุนายนปีหน้าใช่ท้องถิ่นแต่มันก็ต้องเริ่มหาเสียงนะครับก็ต้องเพราะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถ้าใครกวาดได้เยอะมันก็รับประกันว่าเลือกตั้งใหญ่ปีถัดไป
มันจะชนะ และสิ่งที่อาจารย์ชิตวันวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ เราไม่ใช่เป็นสามีภรรยากับเขานะครับถูกต้องไหมครับ และมันมีงานวิจัยเราขาดกันได้ มันมีวิจัยก่อนนั่นที่อาจารย์พูดนะครับจริงๆผมเคยได้ยินแล้วแหละว่าไอ้ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นระหว่างสองสามีภรรยาเนี่ยถ้าสมมติภรรยาโดนตบปะแล้วยอมกลับไปง่ายๆโอกาสที่จะโดนตบซ้ำมีเพิ่มสูงขึ้นและหนักขึ้นด้วย จนสุดท้ายอาจจะเกิดการเสียชีวิตได้ เราไม่ใช่ภรรยาสามีไม่ใช่อะไรกับเขาเราตัดได้ อาจจะต้องเหลือถ้าจะเป็นการทูตกับการทูตกันแบบ ระมัดระวังขั้นสูงสุด ขอบคุณมาก คำถามสุดท้ายอาจารย์ทรงฤทธิ์คะแนนเต็ม 10 อาจารย์คิดว่ารอบ 3 จะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนโดย10นี่คือเต็มแม็กเกิดขึ้นแน่ๆอาจารย์ให้กี่คะแนนแต่ผมยังไม่ฟังผมจะฟังอาจารย์ชิตวัน คะแนนเต็ม 10 อาจารย์คิดว่ากี่คะแนนฮะ ให้ที่ 5 แล้วกันค่ะ ครึ่งเลย ครึ่งเพราะว่าเขามองว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเอาจริง แล้วก็ทหารไทยโอเค อาจจะดูนุ่มนวลตอนนี้แต่ถึงเวลาเอาจริงแน่นอน แล้วก็เอาอยู่แล้วก็จะจัดการฮุนเซนระบอบฮุนเซนอย่างราบคาบเพราะฉะนั้นเมื่อเขาประเมินอย่างนี้ โอกาสที่เขาจะเสี่ยงในการที่จะมาเปิดเกมรบกับประเทศไทย ก็ยังมองว่าอยู่ที่ 50-50 แต่ประเด็นก็คือเราต้องไม่ให้น้ำมันของประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นเขาก็ยังแบกรับแบกสู้เขาก็ยังดูอยู่ ใช่ค่ะยังไม่กล้า 50-50 นะอาจารย์ทรงฤทธิ์มันอยู่ที่การตอบสนองของเรานะครับ ก็คือถ้าเรายินยอมพร้อมใจที่จะทำให้ฮุนเซนเป็นเหยื่อ10 เต็มเพราะเขาต้องการเป็นเหยื่อนะครับแต่ถ้าเรารู้ทันมันก็อยู่ที่ฮุนเซนละว่าจะเสี่ยงแบบไหนคือมันคนเดียวมันตัดสินใจคุณทินมันไม่ได้เอาองค์ประกอบอะไรมาชี้วัดนะครับก็คือตัวเองตัดสินให้คนอื่นไปไล่ยิงกันแต่ตัวเองอยู่ในเซฟเฮาส์นะครับก็เหมือนกับศพทหารที่ตายเยอะแยะมากมายไม่มาเก็บนะครับมันเป็นสิ่งที่ประเมินยากเพราะว่าฮุนเซนไม่ใช่มนุษย์นะเพราะมันไม่ใช่มนุษย์มันก็เลยประเมินลำบากเห็นไหมครับก็เหมือนรอบแรกรอบ2มันก็ประมาณเดียวกันแล้วก็สร้างสถานการณ์สร้างอะไรขึ้นมาตอนนี้ก็กำลังสร้างสถานการณ์เช่นเดิมก็คือเอาทหารที่เสียชีวิตไปแล้วขุดขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์ว่าอย่าลืมอันนี้นะครับแล้วมันก็อยู่ที่บริบทแวดล้อมนะครับเพราะเป้าหมายใจความของฮุนเซนคือรักษาอำนาจเผด็จการของตัวเองไว้เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อการนี้นะครับถ้ามันเข้าตาจนจริงๆสมมติว่าเลือกตั้งท้องถิ่นมีโอกาสแพ้สูงก็ไม่แปลกถ้าเขาจะเปิดที่ชายแดนเพื่อสร้างสถานการณ์และยึดอำนาจตัวเองอันนี้น่าสนใจเพื่อล้มกระดานก็คือชาติอื่นฉันไม่สนละฉันกลับไปก็คือปิดประเทศของฉันแต่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยอยากให้มันทำเพราะจะไม่มีใครช่วยกัมพูชาอีกทั้งสองท่านวิเคราะห์แบบนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเราถามท่านว่าคุณคิดว่าจะมีรอบ3หรือไม่ผลโหวตออกมานะครับมี 89% ไม่มี 11% นะครับคนโหวตเข้ามาประมาณ 3,200 กว่าโหวตขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้โหวตทะลุเป้านะผมตั้งเป้าไว้ 3,000 โหวตใช่ไหมนี่ 3,000 กว่าโหวตขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราจะต้องไม่ประมาทเราคงติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะครับอะไรที่เป็นเฟกนิวเราก็จะไม่แชร์แต่เราจะตอบโต้เฟกนิวนะครับต้องทันเกมของกัมพูชาผมเชื่อว่าทุกวันนี้ผมใช้คำภาษาอังกฤษนะ desperate ผมว่าเขาค่อนข้าง desperate แหละคือดิ้นรนร้อนรนมากว่าจะยังไงรีบเปิดด่านหาทางต่างๆยั่วยุเพื่อให้เราเปิดฉากนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมอาจารย์ชิตวันใช่ไหมอาจารย์สมฤทธิ์เขาต้องการให้เราเปิดเพราะเขาจะเอาตรงนี้แหละมาเป็นข้ออ้างในการหาทางลงให้กับเขาเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อเขาขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณมากอาจารย์ทิตวันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ